พระผู้มีพระภาคบอกว่าการทรงจำเป็นธรรมะที่มีอุปการะมากต่อการใคร่ควรทำเราจึงไม่ให้ภิกขุแค่อ่านไงให้ทรงจำได้นะอ่านแล้วต้องทรงจำอย่างน้อย1 พระสูตรพอทรงจำได้เนี่ยมันเป็นเหตุปัจจัยละแต่ไม่ใช่ว่าจำได้ปุ๊บใคร่ควรเก่งปั๊บเลยนะก็ยังไม่ใช่อีกนะอาจจะใคร่ควรผิดใคร่ควรถูกนะมันเป็นอีกขั้นหนึ่งเลยซึ่งอีกขั้นหนึ่งเนี่ยพระองค์เทียบกับเศษดินปลายเล็บกับดินมหาปฐพีเลยนะคนที่ทรงจำแล้วจะใคร่ควรทำได้เนี่ยก็เหลือเศษดินปลายเล็บอีกนะโอ้ไม่ใช่ง่ายเลยใช่ไหมอย่างเวลาฟังแล้วจะจำได้เนี่ยพระองค์ก็แบ่งอีกนะเป็น3 ระดับอีกนะบางคนฟังแล้วเนี่ยพวกเรามานั่งฟังกันอย่างเนี้ยบางคนจำได้หมดเลยนะอันนี้พระองค์เปรียบเหมือนหม้อหงายเทน้ำไปนี่เข้าหมดเลยนะรับได้นะอีกพวกหนึ่งเนี่ยเป็นเหมือนอะไรนะเหมือนถั่วงาที่วางบนตักนะเนี่ยสาดถั่วไปนะฟับเนี่ยโอ้กองอยู่บนตักเต็มเลยนะรับได้นะพอเลิกแสดงธรรมพวกเราลุกขึ้นถั่วงาล่วงกล่าวหมดเลยนะนึกถึงอาหารบนโต๊ะไปซะแล้วนะหมดเลยแสดงธรรมเมื่อกี้อะไรไปโอ้ไม่รู้นึกไม่ออกแล้วนะเหมือนเท้าสักกะเลยนะพอแสดงพระพุทธเจ้าแสดงธรรมให้ฟังโอ้ปิติชื่นใจนะเข้าใจดีนะพระโมคคัลลานะฟังอยู่ข้างๆเท้าสักกะเข้าใจจริงหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าเข้าใจไปอย่างนั้นเนี่ยพอเท้าสักกะทูลลาปุ๊บเนี่ยพระโมคคัลลานะขึ้นตามไปเลยนะไปที่ดาวดึงส์ก็ถามว่าท้าวสักกะเนี่ยช่วยเล่าธรรมะที่พระเจ้าเนี่ยตรัสสอนเมื่อสักครู่นี้ให้หน่อยสินะไม่ยอมเล่าซะแล้วนะนะถั่วงาจริงๆนะนึกไม่ออกอะชวนพระโมคคัลลานะไปดูเวชยันตรปราสาทนี่มีปราสาทนะหลังนี้นะก่อสร้างนี่โอ้โหดีงดงามวิจิตรเห็นไหมพาไปดูสิ่งที่น่ารักใคร่น่าปรารถนาน่ารื่นรมในดาวดึงส์ใช่ไหมพระโมคคัลลานะดูแล้วเท้าสักกะนี่ไม่สลดใจนะก็เลยเอานิ้วนะกระดิกนิ้วเท้าเนี่ยไปที่พื้นของดาวดึงส์แผ่นดินไหวทั้งดาวดึงส์เลยนะโอ้โหนี่อำนาจของพระโมคคัลลานะนี่ไม่ธรรมดานะแค่ขยับนิ้วเท้าก๊อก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 นี่นะแผ่นดินไหวทั้งดาวดึงส์นะโอ้ยนางฟ้าเทวดาวิ่งกันให้อุตลุดนะเท้าสักกะก็เริ่มสลดใจนะว่าโอ้โหตายแล้วนะชีวิตของเราไม่เที่ยงเลยนะเนี่ยแสดงว่าไม่ค่อยมีแผ่นดินไหวนะบนดาวดึงส์นี่นะนานๆจะมีทีนี่อัศจรรย์ตกใจกันมากพระโมคคัลลานะเห็นจิตของเท้าสักกะแล้วว่าโอ้สลดใจแล้วเลยเท้าสักกะเล่าให้ฟังได้หรือยังล่ะว่าเมื่อกี้พระผู้มีพระภาคสอนเรื่องอะไรได้เดี๋ยวเล่าให้ฟัง เริ่มอยากจะคุยธรรมะแล้วไม่งั้นไม่อยากคุยธรรมะนะดังนั้นในชีวิตของเราเนี่ยเราจะคุยธรรมะกันเนี่ยแหมจะถูกว่าเป็นมหาบ้างเป็นแม่ชีบ้างเนาะพวกเราก็อายนะเนี่ยเราก็จะคุยแต่เรื่องที่ประกอบด้วยกามคุณ5นะไปดูหนังมาสนุกไหมไปฟังเพลงมาเพราะไหมนะเรื่องของรูปเสียงกลิ่นรสทีนี้คนที่มีอัจฉาสายน้อมไปในเหยื่อของโลกเวลาโยมสังเกตเวลาโยมคุยเรื่องนี้พวกนี้เขาจะตาสว่างหูผึ่งเขาจะคุยกับเราด้วยดีนะเขาจะสดชื่นมีเรี่ยวมีแรงขึ้นมาแต่พอโยมเปลี่ยนเรื่องมาคุยธรรมะพวกนี้จะหมดแรงนะ
พวกนี้จะหมดแรงหมดกำลังติดธุระนะโน่นนั่นโน่นนี่อะไรก็จะนะมีเหตุผลขึ้นมาทันทีเลยนะก็จะไม่มีหรอกมาสละเวลานะทั้งวันมานั่งฟังธรรมเขาเห็นพวกเรามานั่งทำอะไรเนี่ยนะนั่งหลับตาเนี่ยจะโง่ซะละมั้งเนี่ยนั่งหลับตาดูลมหายใจเฉยๆนะมีการคิดอย่างนี้เยอะนะแม้แต่เราเองเราฝึกอานาปานสมัยนักเรียนใหม่ๆเรายังคิดมานั่งดูลมหายใจมันจะโง่หรือเปล่าเนาะเราไม่ได้คิดนะเพราะเราถูกครูอาจารย์ทางโลกเนี่ยฝึกสอนให้เป็นคนคิดใช่ไหมเราต้องคิดต้องนึกต้องอ่านหนังสือต้องสั่งสมประสบการณ์นั่นโน่นนี่โอ้โหชวนแต่การทำให้จิตฟุ้งทั้งนั้นเลยนะจิตฟุ้งสร้างภพมันก็ดีอยู่ดีแบบโลกยังดีแบบปุถุชนแต่มันยังไม่ดีแบบอริยะดังนั้นเราก็ต้องแบ่งเวลามาเพื่อการทำจิตให้สงบสังวรสำรวมอินทรีย์สร้างอารมณ์อันเดียวให้เกิดขึ้นในชีวิตถ้าเราทำอย่างนี้ปัญญาเกิดละปัญญาเกิดละนิวรณ์ห้าแต่นี้ปัญญาที่เป็นเรียกว่าเป็นนิพเพธิกปัญญาเครื่องเจาะแทงกิเลสก็คือการเข้าไปเห็นสัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไปสัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไปเรามองไปวิวทิวทัศน์ต้นไม้นะสัตว์หมู่สัตว์ทั้งหลายนะมีการเกิดไหมมีการดับไหมมีความแก่ไหมต้นไม้เหี่ยวเฉาต้นไม้แก่ต้นไม้ตายนะสัตว์แก่สัตว์เจ็บสัตว์ตายคนแก่คนเจ็บคนตายญาติพี่น้องของเราแก่เจ็บตายโดยที่สุดมาตัวเราแก่เจ็บตายนี่เราก็ถ้าเราหมั่นมองอย่างนี้เรื่อยๆนี่นะอันนี้เป็นนิพเพธิกปัญญานะปัญญาเครื่องเจาะแทงปัญญาเครื่องเจาะแทงกิเลสที่เรามองแค่นี้ไม่พอนะมองไปที่จิตใจเราด้วยมองไปที่ใจของเราในใจของเราเนี่ยมันไม่ได้รู้เรื่องเดียวเราจะรู้สึกว่าใจของเราเนี่ยมันเปลี่ยนการคิดการนึกเปลี่ยนอารมณ์ไปตลอดเลยเดี๋ยวนึกเรื่องนั้นเดี๋ยวไปคิดเรื่องนี้นะไม่อยู่นิ่งไม่หยุดนิ่งมันเป็นละหุปริวัตตังจริงๆมันเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็ว และเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาไม่คงที่นะสมัยเราเด็กๆจิตเราก็เปลี่ยนแปลงโตขึ้นมาจิตเราก็ยังเปลี่ยนเหมือนเดิมจนแก่เฒ่านะหนังเหี่ยวย่นฟันหลุดร่วงนะผมหงอกขาวหูตาฝ้าฟางนะจิตยังเปลี่ยนเหมือนเดิมไหมเหมือนเดิมนะจิตเหมือนเดิมเลยมันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะพระองค์จึงให้เราเนี่ยฝึกจิตนะดูจิตฝึกจิตรักษาจิตนะเพราะเวลาจิตไปตั้งอยู่ในอารมณ์ใดกายวาจาเราก็จะเป็นไปตามอารมณ์นั้นนะพอมันตั้งในอารมณ์ไม่ดีเราก็ขุ่นเคืองตั้งในอารมณ์ที่ดีเราก็นะยิ้มร่าเริงสบายใจดังนั้นก็พยายามอย่าให้จิตมันไปตั้งในอารมณ์ที่ไม่ดีต้องตั้งในอารมณ์ที่ดีก่อนแต่อารมณ์ก็ไม่ใช่ของเราจิตก็ไม่ใช่ของเราไม่มีอะไรใช่ของเราเลยสักอันเดียวนะฝึกจิตเพื่อให้มันพ้นจากอบายก่อนจากนิสัยเดิมๆที่มันเคยไปตั้งในอกุศลจากนั้นก็ให้มันมาเคยชินในการตั้งในกุศลคือลมหายใจนะกุศลาสีอานาปานสติเนี่ยเป็นสติปัฏฐานสี่เป็นกุศลาสีกองกุศลที่แท้จริงพอมาตั้งในกองกุศลแล้วก็ให้เห็นความจริงของการเกิดขึ้นและการดับไปพอเห็นความจริงของการเกิดขึ้นและการดับไปตรงนี้เนี่ยนั่นคือปัญญาเครื่องเจาะแทงที่พงเรียกว่านิพเพธิกปัญญา
ปัญญาเครื่องเจาะทางกิเลสหรือปัญญาสัมปทาหรือปัญญาสัมปันโนปัญญาที่เข้าไปเห็นสัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไปเราทำแค่นี้ครบแล้วได้ประโยชน์ครบแล้วในการมาวัดวันนี้กลับไปไม่เสียเปล่าละใครถามมาวัดทำไมมีเวลานั่งฟังฉันสักชั่วโมงหนึ่งไหมถ้ามีเวลาเดี๋ยวฉันจะบอกให้ว่าไปวัดทำไมโยมก็สาธยายไปเลยเนี่ยนะศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญานะและรู้ไหมว่านี่คือเหตุแห่งการสมปรารถนานะถ้าเราได้สร้างได้มีข้อธรรมเหล่านี้ในตนใช่ไหมเหตุแห่งการสมปรารถนาซึ่งเราจะสมปรารถนาเนี่ยทุกคนมีความปรารถนาไหมมีปรารถนาเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมข้าราชการก็ปรารถนาแบบหนึ่งใช่ไหมพ่อค้าก็ปรารถนาแบบหนึ่งใช่ไหมใช่ไหมนักบวชก็ปรารถนาแบบหนึ่งใช่ไหมเห็นนะก็มีความปรารถนาไปคนละแบบนักบวชก็แหมอยากหลุดพ้นเหลือเกินนะความเพียรที่ทำแล้วเนี่ยเพื่อให้การหลุดพ้นพ่อค้าก็บอกทำยังไงจะได้กำไรเยอะๆนะค้าขายให้ได้เงินทองมากข้าราชการบอกทำยังไงจะได้ยศใหญ่ๆขึ้นมาบ้างเนี่ยนะก็มีความปรารถนาเด็กๆก็ปรารถนาเมื่อไหร่แม่พ่อจะพาไปเที่ยวสักทีนะนักศึกษาก็ปรารถนาขอให้สอบผ่านเถิดนะแต่ละคนเมื่อตั้งความปรารถนาแล้วเนี่ย จะทำยังไงให้สำเร็จนะปุถุชนผู้ไม่เคยสดับในคำตถาคตก็จะไปเข้าถือเอาภูเขาบ้างนะป่าไม้บ้างสวนศักดิ์สิทธิ์บ้างลุกขเจดีย์บ้างเป็นสรณะใช่ไหมเราก็จะไปวิ่งหาเครื่องรางของขลังนะเครื่องประกอบต่างๆนะพิธีกรรมเพื่อให้สำเร็จตามความปรารถนาแม้เรากลัวภัยเราก็ปรารถนาใช่ไหมเพื่อจะให้ภัยมันหมดไปใช่ไหมนั่นนะอาตมายังจำได้สมัยเป็นนักเรียนอยู่ชั้นอะไรตอนนั้นน่าจะสักตอนนั้นอยู่แถวรามอินทราแล้วก็ต้องเลยป.5 แล้วเพราะป.5 นี่มาอยู่รามอินทราแล้วน่าจะป.6 ป.7 มศ.1 อะไรราวๆเนี้ยนะก็ฝันว่าเจอผีไงผีมันเข้ามาในห้องนอนมันจะดึงเราไปเนี่ยชวนไปดูนรกโอ้ยไม่ไปฮะนะพอตื่นขึ้นมาเป็นไงโอ้โหกลัวสินะแต่เนื่องจากเราไม่ได้เคยสดับในคำตถาคตใช่ไหมเราก็นึกถึงเครื่องรางของขลังของพ่อนะเราก็ไปเลยเอามา1 พวงนะมานอนด้วยนะเหลือไหมไม่เหลือมันมาอีกรอบหนึ่ง แม่อุตส่าห์เอามาด้วยนะมาตามมาอีกพอหลับอีกรอบหนึ่งฝันนี่มาชวนไปอีกแล้วไปดูนรกอีกแล้วนะเราพึ่งผิดไงเรามีที่พึ่งไม่ถูกต้องแต่ถ้าเราเนี่ยได้รับการอบรมสั่งสอนในคำของตถาคตเหมือนพวกเด็กๆตามโรงเรียนทางอีสานเดี๋ยวนี้ที่พวกเราไปเผยแผ่นี่นะเขาอนุบาลป.1 ป.2 นี่จับท่องปฏิจจสมุปบาทกันนะคล่องแคล่วด้วยปากนะขึ้นใจนะส่วนแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นหรือเปล่าคงรอให้โตอีกนิดนึงนะเราคงจะมีที่พึ่งที่ดีกว่านี้นะเราคงจะมีกายคตาสติเหมือนบวชวันแรกเลยพอบวชไปแล้วนะอยู่ในป่านี่นะเข้าไปบวชเป็นพระก่อนเอามาแล้วผีมาเยือนเลย ฝันอีกแล้วนะมาแต่ทีนี้นึกแล้วไม่เหมือนตอนเด็กละนะ
ไม่วิ่งหาเครื่องรางของขลังแล้วนะมาเอาผีเหรอรู้ลมหายใจไปเลยก็นอนรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกนะมันก็เข้ามาเหมือนผีอำที่เราอึกอักนะขยับไม่ได้แล้วนะก็พอขยับไม่ได้ก็ไม่ต้องขยับมันหรอกก็นอนเฉยๆเนี่ยทำอะไรก็ทำไปนะแล้วก็นอนรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกไปพักเดียวเช้าแล้วตื่น เงียบไปเลยนะดังนั้นใครผีอำบ่อยฝันร้ายอะไรเนี่ยอยู่กับลมหายใจไปไม่ต้องทำอะไรเนี่ยพระศาสดาบอกเป็นอะไรเป็นที่หลบภัยจากมารมารผู้มีบาปจะทำอันตรายเธอไม่ได้กายคตาสตินะถ้าเราทำมากเจริญมากเนี่ยพระองค์เปรียบเหมือนอะไรเปรียบเหมือนเราโยนก้อนหินใหญ่ๆเนี่ยลงไปในกองดินเปียกเห็นไหมจมไหมจมเรียกว่าก้อนหินจะได้ช่องในกองดินเปียกนั้นใช่ไหมนะก้อนหินมันก็จะจมไประดับหนึ่งนี่อันนี้ทรงอุปมากับคนที่ไม่เจริญกายคตาสติมารจะได้ช่องเพื่อทำอันตรายเธอได้แต่ถ้าเราเจริญกายคตาสติพระองค์จะเปรียบเหมือนการที่เราเนี่ยโยนกลุ่มได้เล็กๆลงไปบนแผ่นไม้กระดานแข็งนะเมื่อโยนกลุ่มได้เล็กๆลงไปบนแผ่นไม้กระดานแข็งกลุ่มได้จมลงไปในไม้กระดานไหมไม่จมกลุ่มได้เล็กๆนั้นจะไม่ได้ช่องในไม้กระดานอันนี้ทรงอุปมากับบุคคลผู้ที่เอาจิตตั้งอยู่ที่กายการเจริญกายคตาสตินี่ดังนั้นสิ่งที่ปกป้องเราไม่ใช่เครื่องรางไม่ใช่ของขลังไม่ใช่ตะกุดเชือกได้สายศีลศักดิ์สิทธิ์อะไรไม่ใช่คุ้มครองเราไม่ได้นะพระองค์บอกไม่ได้พระผู้มีพระภาคให้เราคุ้มครองด้วยอะไรด้วยการเอาจิตอยู่กับกายนะมารผู้มีบาปจะทำอันตรายเธอไม่ได้เห็นไหมสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ขลังที่คุ้มครองเราจริงๆก็คือจิตเรานั่นเองนะด้วยความที่เราเนี่ยยังยึดถือจิตอยู่เอาจิตเราเนี่ยมาตั้งในตำแหน่งที่สมควรที่เหมาะสมนะคือกายของเราพระองค์อุปมาอีกอันเปรียบเหมือนการลบระหว่างเทวดากับอสูรเทวดากับอสูรนี่ชอบลบกันเรื่อยเมื่อฝ่ายใดแพ้เนี่ยฝ่ายที่แพ้ก็จะรีบกลับเข้าสู่ภพของตนถ้าอสูรแพ้เทวดาไล่ติดตามไปและเมื่ออสูรกลับเข้าสู่ภพของเขาเทวดาก็จะรู้ว่าเราทำอันตรายไม่ได้ขณะนี้อสูรได้กลับเข้าสู่ที่ต้านทานที่หลบภัยของตนเราจะทำอันตรายไม่ได้ถ้าเทวดาแพ้เทวดาก็จะรีบกลับมาสู่ภพของตนอสูรไล่ติดตามมาก็จะรู้ว่าเทวดากลับมาสู่ภพของตนแล้วเข้าสู่ที่ต้านทานจากมารเราจะทำอันตรายเทวดาไม่ได้นี่คือพระผู้มีพระภาคพระศาสดาของเราเนี่ยทรงอุปมาให้เราเห็นว่าการเอาจิตตั้งอยู่กับกายเนี่ยอันเนี้ยศักดิ์สิทธิ์จริงนะคุ้มครองได้จริงนะประเสริฐจริงและกายคตาสติเนี่ยอัญชนเหล่าใดบริโภคแล้วพระองค์บอกว่าอมตะชื่อว่าอัญชนเหล่านั้นบริโภคแล้วดังนั้นถ้าเราเอาจิตอยู่กับกายเนี่ยเรากำลังบริโภคกายคตาสติเรากำลังกินกายคตาสตินะตราบใดที่เอาจิตอยู่กับกายบริโภคกายคตาสติพระองค์บอกว่าเรากำลังบริโภคอมตะบริโภคความไม่ตายอมตะเป็นหนึ่งในชื่อแทนนิพพานชื่อแทนอสังขตาธาตุนะธาตุที่ไม่ปรากฏมีการเกิดนะเป็นธรรมชาติที่มีและมีอยู่นะคืออัตถินะอัตถิแปลว่ามีหรือมีอยู่อัตถิถอถุงนะออ่างตอเต่านะถอถุงสระอินะออ่างตอเต่าแล้วจุดอัตถิแปลว่ามีหรือมีอยู่นะธรรมชาติที่ไม่เกิด
ไม่เป็นไม่ถูกอะไรทำไม่ถูกอะไรปรุงเนี่ยพระผู้มีพระภาคทรงยืนยันว่ามีนะพระองค์เรียกว่าอชาตังอภูตังอกะตังอสังขตังนะธรรมชาตินี้มีไม่ใช่ไม่มีกายคตาสติอัญชนเหล่าใดไม่หลงลืมอมตะชื่อว่าอัญชนเหล่านั้นไม่หลงลืมเราลืมเอาจิตอยู่กับกายเมื่อไหร่เรากำลังลืมอมตะถ้าเราไม่ลืมเอาจิตอยู่กับกายก็ชื่อว่าเราไม่ลืมอมตะเห็นนะดังนั้นถ้าอยากได้อมตะอย่าลืมเอาจิตอยู่กับกายแค่พระสูตรเหล่านี้ไม่กี่บรรทัดเนี่ยโยมจำง่ายๆเนี่ยจำให้แม่นให้คล่องปากให้ขึ้นใจเลยก่อนตายเราใคร่ควรแค่นี้ก็หลุดพ้นได้แล้วเราเลือกหรือหยิบข้อธรรมที่มีประโยชน์มีอานิสงส์มากนะสะดวกสบายต่อการเข้ามรรคผลสิมันถึงจะได้ประโยชน์กับเวลาของเราที่เหลือน้อยนะทุกๆคนเหลือเวลาอีกไม่นานนะก็จะต้องมีกายที่แตกทำลายไปอันนี้ให้ดูข้อมูลไทม์ไลน์ปรับมาใหม่ล่าสุดต่อไปด้านหลังหนังสือเราเนี่ยจะใส่ข้อมูลเหล่านี้ไปให้เพื่อให้พวกเรามีหลักฐานข้อมูลในการที่จะสืบค้นหรือว่านำไปให้ผู้ที่ยังไม่ทราบที่มาที่ไปในพุทธศาสนาอันนี้เปลี่ยนภาพพระไตรปิฎกฉบับภาษาไทยเป็นภาพจริงนะอันนี้เป็นเล่มจริงที่ขาดความคมตรงนี้นิดหนึ่งขยายแล้วนะตรงบรรทัดตรงนี้เขาจะเขียนตรงบรรทัดตรงนี้เขาจะเขียนพระไตรปิฎกภาษาไทยตรงนี้นะตรงนี้ชัดๆเนี่ยเขาจะเขียนปีพ.ศ. 2500ปีพ.ศ. แต่หน้าปกเนี่ยจะเป็นตราครุฑสังเกตว่าจะเป็นตราครุฑเนี่ยขาแบนนะอันนี้ก็คือถูกรับรองโดยภาครัฐบาลนะใช่แต่ถ้าเป็นฉบับหลวงเนี่ยสังเกตก็เป็นตราครุฑขาตั้งนะอันนี้จะเป็นฉบับหลวงนะมีมุมต่างกันนิดหนึ่งให้เราสังเกตนะนี่ก็จะเป็นพระไตรปิฎกที่เป็นภาษาไทยครั้งแรกในประเทศไทยคิดดูทำเสร็จเมื่อปี 2500 นี่เองใช่ไหมเราจะได้ทราบที่มาที่ไปว่าตัวพระไตรปิฎกเนี่ยที่มีอยู่ในประเทศเราเนี่ยเอามาจากไหนบ้างก็คือก็นำมาจากฉบับสยามรัฐอันนี้ดูจะไม่ค่อยชัดเดี๋ยวปรับตัวใหม่ดีกว่าของiBook ปากกามันเส้นไม่ค่อยโตพวกเราไม่ค่อยเห็นอันนี้มันขยายเส้นได้นี่คือพระไตรปิฎกภาษาไทยนะเอามาจากฉบับสยามรัฐนะก่อนสยามรัฐนี่ก็จะมีฉบับจปลอักษรสยามรศ112คือฉบับนี้แล้วก็พอมาประมาณปี2468หรือ2470เนี่ยก็จะเริ่มมีฉบับนี้สยามรัฐเนื้อหาเหมือนกันนะเปลี่ยนกันที่วัญชการกายามการตัวเหมือนวรรณยุกต์อยู่ข้างบนน่ะหยักนะที่ไม่ออกเสียงกับออกครึ่งเสียงเล่มนี้เป็นพระไตรปิฎกที่เป็นรูปแบบหนังสือครั้งแรกในโลกรัชกาลที่5เป็นผู้ดำริทำโดยนิมนต์ภิกขุมา100 กว่ารูปทั่วประเทศมาประชุมกันมาช่วยกันทำเปลี่ยนจากอักษรขอม
มาเป็นอักษรสยามเมื่อปี 2431 ถึง 2436 ใช้เวลา 5 ปีพอเสร็จแล้วเนี่ยแจกไป500 กว่าอารามแล้วก็แจกไป260 กว่าแห่งทั่วโลกที่วัดเราก็โชคดีมีอยู่1 ชุดเหมือนกันนะมีผู้มีศรัทธาไปหามาให้นะแล้วก็ชุดนี้มาจากไหนมาจากใบลานอักษรขอมซึ่งรัชกาลที่1เป็นผู้ที่ดำริทำเมื่อปี 2331เห็นไหมดังนั้นคำพระศาสดาที่มีอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าพระไตรปิฎกเนี่ยพระไตรปิฎกเนี่ยบรรจุคำพระศาสดาไว้ทั้งหมดในนั้นแต่ทั้งหมดในนั้นเนี่ยไม่ได้มีคำศาสดาอย่างเดียวมีคำอธิบายเพิ่มเติมเข้าไปด้วยของอาจารย์ในแต่ละยุคนั่นคือเป็นคำที่ต่ำกว่าศาสดานั่นเองนั้นอย่างถ้าเราดูเนี่ยในพระไตรปิฎกเขาก็จะแยกไว้ให้แล้วบางคนถามว่ารู้ได้ยังไงขั้นต้นก็คือเขาแยกไว้ให้เราแล้วแยกไว้ให้ตั้งแต่ก่อนยุคก่อนแล้วนะก็แยกไว้เป็นพระสูตรและก็อรรถกถานะหรือพระไตรปิฎกของฝรั่งก็จะเป็นว่าคำของศาสดากับคอมเมนทารีนะก็คือความเห็นอาจารย์แต่ละยุคเนี่ยมาอ่านคำศาสดานะแล้วก็จะพยายามช่วยอธิบายคำอธิบายตรงเนี้ยนะก็คือคำที่ไม่ใช่ของพระพุทธเจ้านะแต่เจตนาเพื่อจะอธิบายคำพระพุทธเจ้านะดังนั้นข้อมูล2 อันนี้ไม่ใช่ข้อมูลเดียวกันถูกต้องไหมนั้นข้อมูล2 อันนี้ถูกบรรจุอยู่ในเล่มของสิ่งที่เรียกว่าพระไตรปิฎกให้เราเข้าใจเพราะบางคนอาจจะยังไม่เคยหยิบอ่านทั้งชีวิตใช่ไหมในชีวิตเคยหยิบพระไตรปิฎกมาอ่านไหมไปหยิบซะบ้างนะสักทีหนึ่งก็ได้ในชีวิตเนี่ยนะไปวัดไหนก็ได้มาขอดูพระไตรปิฎกนะหยิบมาสักเล่มหนึ่งอย่างเงี้ยนะได้เป็นบุญมือนะว่าชีวิตนี้ฉันหยิบแล้วพระไตรปิฎกเนี่ยนะแล้วก็ลองพลิกอ่านดูนะ100 ปีเนี่ยอาตมาขอโยมชั่วโมงเดียวนะโยมสละเวลาสักชั่วโมงหนึ่งแค่นั้นน่ะลองตั้งใจอ่านซิเป็นยังไงโยมจะเห็นว่าในนั้นเนี่ยมันจะมีข้อมูลอยู่2 ส่วนที่เป็นคำศาสดากับส่วนที่บอกว่าศาสดาพูดอย่างเงี้ยขออธิบายว่าอย่างนี้คำนั้นเนี่ยมักจะขึ้นต้นด้วยบทว่าที่ว่าความว่าอธิบายว่าบทว่าอย่างเงี้ยบทที่พระเจ้าพูดอย่างเงี้ยนะอธิบายว่าอย่างนี้ความว่าอย่างนี้อธิบายว่าอย่างนี้นะเนื้อหาจะมีอยู่2 ส่วนแค่นั้นเองนะไม่มีอะไรแต่นี้เวลามาทำเป็นพยัญชนะเนี่ยมันก็จะเริ่มเป็นสุตตะใหม่ขึ้นมานะเป็นสุตตะใหม่ขึ้นมาจะใหม่หรือเก่าก็ตามแต่ใช่ของผู้เจ้า 100% ไหมไม่ใช่นะแต่ของผู้เจ้า 100% ก็มีอยู่ใช่ไหมมีอยู่ให้เราเข้าใจว่าใน1 เล่มเนี่ยนะใน1 เล่มเนี่ยจะมีคำศาสดาแล้วก็คำแต่งใหม่อยู่ด้วยหรืออย่างเนี้ยนะนั้นอันนี้เราก็ทำมาตามที่ของเก่าซ้ายบาลีขวาภาษาไทยซ้ายเราจะใช้จากฉบับสยามรัฐนะด้านซ้ายด้านขวานะก็จะใช้จากฉบับหลวงในฉบับหลวงก็มีหลายพศอีกนะ2,500เนี่ยเรียกฉบับภาษาไทยถัดมาเป็นฉบับหลวงปี2514ถัดมาเป็นปี2521ถัดมาเป็นปี2525ก็ปรับปรุงมาหลายยุคดังนั้นถ้าเราอ่านเราจะลองหยิบอ่านสักครั้งก็ได้เราก็จะเห็นว่าเนื้อในเนี่ยมีทั้งคำศาสดาแล้วก็คำอธิบายใหม่นะ
พระผู้มีพระภาคตรัสว่าสุตตันตะเหล่าใดที่เป็นคำของตถาคตเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตระว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตาเมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอย่อมฟังด้วยดีย่อมเงี่ยหูฟังย่อมตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและย่อมสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียนดังนั้นความสำคัญในใจเราที่ควรจะสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ควรศึกษาเล่าเรียนก็คือคำของตถาคตดังนั้นเมื่อโยมเปิดพระไตรปิฎกโยมควรจะเข้าไปดูคำของตถาคตเป็นอันดับแรกและควรจะเสพครบแต่คำของตถาคตเพราะการทรงจำเราจะได้มีแต่คำของตถาคตไม่มีคำของคนอื่นไปปะปนอันนี้ก็เป็นหลักการที่พระศาสดาได้ตรัสไว้ดังนั้นในเนื้อหาสองส่วนเนี่ยเราก็จะทราบแล้วว่าเนื้อหาชั้นไหนเป็นชั้นดั้งเดิมออริจินอลก็คือตัวพระสูตรตัวที่เป็นพุทธวจนะนั่นเองนะตรงนี้เป็นไทม์ไลน์ภาพกว้างๆนะว่าที่มาที่ไปของศาสนาพุทธเนี่ยพระพุทธเจ้าไม่ได้เกิดที่เราที่ประเทศเรานะแต่คำสอนนั้นมาได้ยังไงนะเราก็เริ่มถอยไปถึงรัชกาลที่5ถอยไปถึงรัชกาลที่1แล้วนะพอถอยไปถึงรัชกาลที่1ถอยไปอีกประมาณปีพ.ศ. 1200ก็ไปเจอก้อนศิลาที่ลพบุรีกับเพชรบูรณ์แกะสลักด้วยอักษรปาลวะภาษาบาลีเป็นบาลีเนี่ยบาลีอักษรไทยบาลีอักษรสิงหนอักษรขอมอักษรลาวนี่อักษรปาลวะแกะสลักเป็นเรื่องของปฏิจจสมุปบาทเห็นนะนั้นคนเขาท่องปฏิจจเนี่ยมาเป็นพันปีแล้วนะถัดมาเป็นเศษซากใบลานในถ้ำในอัฟกานิสถานแล้วก็มานักโบราณคดีมาเรียงเป็นแผ่นใบลานมีรอยเขียนนักภาษาศาสตร์เข้าไปช่วยกันแปลก็เป็นเรื่องปฏิจจสมุปบาทอีกเช่นกันเป็นเรื่องอบายมุข6ข้อมูลตรงกันกับพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐตัวนี้เห็นนะเพราะฉะนั้นพ.ศ. 1000เนื้อความเดียวกันกับ2436เห็นนะก็คือหลักฐานเดียวกันทรงจำกันมานะเวลาจำเขาไม่ได้จำอัตถกถาอัตถกถาแต่ละประเทศไม่เหมือนกันนะแล้วแต่อาจารย์ของแต่ละประเทศแต่สิ่งที่เหมือนกันเนี่ยคือพุทธวจนะจะเหมือนกันนะนั้นเราก็จะเห็นความแตกต่างแล้วว่านะคำแต่งใหม่ในแต่ละยุคจะมีความแตกต่างกันไปแต่สิ่งที่เหมือนกันคือคำศาสดาจะยังคงเหมือนกันและเป็นอากาลิโกไปตลอดกาลดังนั้นข้อมูลหลักฐานของประเทศไทยจากรัชกาลที่5ไปรัชกาลที่1ก็เชื่อมโยงมาถึงถ้ำในอัฟกานิสถานใช่ไหมข้อมูลเดียวกันเพราะรัชกาลที่5ก็เอามาจากรัชกาลที่1นั่นเองเห็นไหมรัชกาลที่1เอามาจากลาวรามันใช้เวลา5 เดือนลอกพระไตรปิฎกลงในใบลานจากพ.ศ. 1000ถอยไปพ.ศ. 200กว่าคือสมัยยุคพระเจ้าอโศกอินเดียเขาก็มีประวัติศาสตร์ของชาติเขาเราก็มีไปถึงพ่อขุนรามนะไล่ไปถึงยุคต่างๆเขาก็มีเหมือนกันเขาก็มีไปถึงพระเจ้าอโศกซึ่งเขาก็มีข้อมูลว่าในสมัยพระเจ้าอโศกเนี่ยมีการกระจายคำสอนทางพุทธศาสนาเนี่ยไปประมาณ9ตำแหน่งทั่วโลกที่สำคัญก็มาในดินแดนสุวรรณภูมิกับศรีลังกาตรงนี้เข้ามาที่ดินแดนสุวรรณภูมิและศรีลังกาศาสนาพุทธมาเพราะสมณทูตถูกส่งจากยุคพระเจ้าโศกยุคพระเจ้าโศกประมาณพ.ศ. 200กว่าเห็นไหมก็จะเชื่อมโยงกันดังนั้นคำสอนทางพุทธศาสนามีที่มาที่ไปในโลกเนี่ยหลักฐานที่เป็นรูปธรรมในโลกสุดไปจนถึงพ.ศ. 200กว่าห่างจากพระเจ้าปรินิพพานแค่200กว่าปีใช่ไหมถือว่าใกล้มากนะ2 ชั่วคนนะโดยประมาณ
ดังนั้น 2,000 กว่าปีเนี่ยถ้าไปสาวดูหลักฐานทางประวัติศาสตร์แล้วไม่ได้ไกลหลักฐานยังมีที่มาที่ไปและใช้เป็นการทรงจำกันใช้เป็นการทรงจำถ่ายทอดกันมารุ่นต่อรุ่นเราปรับเอกสารพุทธวจนะใหม่เป็นหลักฐานลำดับการสืบทอดพุทธวจนะในสมัยครั้งพุทธกาลก็คือตัวพระไตรปิฎกจปร.สอนสยามรศ112ในวินัยปิฎกเล่มที่2เนี่ยจะมีที่พระองค์ตรัสว่าอนุชานามิภิกขเวสักยะนิรุตติยาพุทธวจนังปริยาปุณิตุนติเราอนุญาตให้ภิกขุทั้งหลายเล่าเรียนพุทธวจนะตามภาษาเดิมหรือตามสำเนียงของตนอันนี้เป็นคำแปลของสมเด็จมหาสมณเจ้าถัดมาเป็นหลักฐานยุครัชกาลที่1ที่ใช้พงศาวดารในสมัยกรุงศรีอยุธยาก็มีการพูดเรื่องพุทธวจนะพงศาวดารนั้นเล่มจริงเป็นอย่างนี้นะหน้าตาอย่างนี้พงศาวดารกรุงศรีอยุธยาภาษามคธแลคำแปลปี 2459ได้พิมพ์ขึ้นในงานศพภรรยาพระยามนตรีสุริยวงศ์ชื่นบุญนาถอันนี้เป็นพงศาวดารในสมัยกรุงศรีอยุธยาในนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับพุทธวจนะว่าเหลืออยู่เพียง5ประเทศเท่านั้นในประเทศอื่นเนี่ยเสื่อมสูญไปประเทศพระเจ้าแผ่นดินไทยคือสยามมลานประเทศของพระเจ้าแผ่นดินมัทราชเขมราชคือกัมพุทธ4ประเทศรามันราชคือหงสาวดี5ประเทศพม่าคืออังวภูกามในประเทศอื่นนั้นเสื่อมสูญไปบรรดานรชนทั้งหลายเหล่านั้นนรชนที่ไม่รู้คุณในพุทธศาสนาก็มีมากขึ้นปัญหามีตั้งแต่ในครั้งพุทธกาลแล้วในสมัยรัชกาลที่4เป็นพระราชนิพนธ์ภาษาบาลีสรรเสริญพระธรรมวินัยก็พูดเรื่องพุทธวจนะตรงนี้จากหนังสือเล่มนี้คาถาสรรเสริญพระธรรมวินัยพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่4พุทธศักราช2ปันอะไรเนี่ยนะ2525มั้งอันนี้พิมพ์ครบรอบกรุงรัตนโกสินทร์200ปีนะสมเด็จพระสังฆราชวัดราชประดิษฐ์นะเป็นผู้ที่แปลโดยคงภาษาตัวสะกดไว้ตามเดิมเราเจอหลักฐานเพิ่มเติมขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะอันนี้เป็นข้อมูลใหม่ที่เพิ่มเติมในสมัยรัชกาลที่4เช่นกันก็มีการกล่าวถึงพุทธวจนะในหนังสือเล่มนี้ประชุมพระราชนิพนธ์ภาษาบาลีในรัชกาลที่4ตรงนี้ก็กล่าวถึงพุทธวจนะอัตถกถาฎีกาแบ่งชั้นหมดเลยอันนี้เป็นของเดิมที่เคยให้ดูแล้วจัดระเบียบรูปแบบใหม่พระราชนิพนธ์ในสมัยรัชกาลที่5ก็พูดเรื่องพุทธวจนะเหมือนกันอันนี้ก็เป็นหลักฐานอีกอันหนึ่งพูดเรื่องพุทธวจนะเป็นพระราชนิพนธ์ในลักษณะพระราชหัตถเลขาของรัชกาลที่5อยู่ในหนังสืออันนี้ก็จะให้ดูตัวจริงด้วยถ่ายตัวจริงมาให้ดูหนังสือเล่มจริงคืออย่างนี้แล้วก็ขยายขึ้นมาเป็นอย่างนี้ท่านบอกเป็นยังไงบอกว่าจริงๆแล้วนะพระสงฆ์แต่ก่อนเนี่ยได้ทรงพระพุทธวจนะไว้ด้วยความทรงจำนั้นแต่ก่อนในยุคต้นแรกๆเนี่ยจะมีแต่พุทธวจนะอย่างเดียวพุทธวจนะคือคำของตถาคตเราคำศาสดาเราชื่อพระไตรปิฎกเนี่ยก็เป็นชื่อมาทีหลังด้วยซ้ำแต่ก่อนจะมีแต่คำว่าธรรมะกับวินัยเท่านั้นพระศาสดาบัญญัติธรรมะกับวินัยแล้วก็มีข้อธรรมที่บอกว่าธรรมะคือวินัยวินัยคือธรรมอันเดียวกันโยงกันอันเนี้ยให้ดูเพื่อให้รู้ว่าทุกยุคทุกสมัยเนี่ยพุทธวจนะเนี่ยไม่ได้เสื่อมหายไปจากผู้นำประเทศของเราเลยในทุกยุคมีการพูดถึงเรื่องนี้ตลอด
คือคำศาสดาของเรานั่นเองหลักฐานในรัชกาลที่ 7เป็นการประกาศในราชกิจจานุเบกษาวันที่ 4 มีนาคม 2470ในเล่มที่ 44เนี่ยหน้า 3939 ประเทศสยามจักเป็นคลังพระธรรมของโลกรักษาไว้ซึ่งพระพุทธวจนะสิ้นการหาที่สุดมิได้ฉะนั้นเราก็จะช่วยกันรักษาคำศาสดาต้นฉบับเดิมเลยเพราะการสังคายนาครั้งแรกครั้งที่1จะสังคายนาแต่อะไรแต่พุทธวจนะเท่านั้นคำศาสดาเท่านั้นเพราะยังไม่มีคำอธิบายของใครเข้ามาแทรกและภิกขุในรุ่นแรกที่อยู่กับพระพุทธเจ้าเขาก็จะมีแต่พระพุทธเจ้าเท่านั้นนะที่เขาศรัทธาเขาเคารพรักเป็นหนึ่งเดียวเป็นอาจารย์ของเขาคือพระพุทธเจ้าเนี่ยคืออาจารย์เขาเลยนะเป็นครูอาจารย์เขานั่นแหละเป็นพ่อนะเพราะพระพุทธเจ้าเนี่ยให้วางจิตในอุปชาหรืออาจารย์เนี่ยเหมือนพ่อนะนั้นก็เรียกว่าเป็นพ่อเป็นครูอาจารย์ของภิกขุในยุคนั้นเขาก็จะจำคำของครูอาจารย์เขาก็คือศาสดานั่นเองซึ่งเป็นคนแรกที่บัญญัติออกมาหลักฐานต่อมาในยุครัชกาลที่ 8อันนี้เจอใหม่ปรากฏอยู่ในหนังสือบาลีไวยากรณ์พิเศษเล่มที่3ของหลวงเทพดารุณานุสิทธิ์ปี 2486นี่ก็พูดเรื่องพุทธวจนะอีกเช่นกันในหนังสือเล่มนี้เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งเหมือนกันหลักฐานในสมัยรัชกาลที่ 9มีปรากฏอยู่ในราชกิจจาอีกเหมือนกันและพุทธวจนะสะกดเหมือนปัจจุบันที่เห็นนะสมัยรัชกาลที่ 9นี่เป็นฉบับพิเศษหน้าที่ 16เล่มที่ 102ตอนที่ 167ราชกิจจานุเบกษาวันที่ 13 พฤศจิกายน 2528หลักฐานเพิ่มเติมตอนนี้อันนี้จะต่อไปจะพิมพ์ลงในด้านหลังหนังสือทุกฉบับทุกเล่มนะเพื่อให้เราเนี่ยไม่ตกยุคพุทธวจนะนะซึ่งผู้นำประเทศในทุกยุคทุกสมัยเนี่ยกล่าวถึงพูดถึงมาตลอดคือคำศาสดาเรานั่นเองคำที่ออกจากปากศาสดาวจนะวจนังก็คือคำพูดที่ออกจากปากพุทธะก็คือชื่อของพระพุทธเจ้าคำพูดที่ออกจากปากของคนชื่อพุทธะนะมีพระสูตรหนึ่งที่ถามมีพราหมณ์ถามว่าท่านเป็นใครเป็นเทวดาหรือเป็นมนุษย์หรือเป็นยักษ์หรือเป็นคนทันหรือนะพระเจ้าก็ปฏิเสธหมดเราไม่ใช่ยักษ์ดอกไม่ใช่เทวดาดอกไม่ใช่มนุษย์ดอกนะให้จำว่าเราเป็นพุทธะเป็นผู้รู้อันนี้ก็มีหลักฐานเพิ่มเติมขึ้นมาให้เราได้ทราบสิ่งนี้ทำให้เราได้มีการสืบค้นพระธรรมคำสอนของพระศาสดาถ้าพระสูตรที่ว่าสุตตันตะเหล่าใดที่เป็นคำของตถาคตเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเนี่ยนะในพระสูตรเนี่ยทั้งสองนัยยะของความเสื่อมคือความอันตรธานของคำตถาคตเพราะเราไม่ไปสนใจกับนัยยะของความเจริญและตั้งมั่นเพราะเราสนใจแต่คำตถาคตถ้าหลักการนี้มันไม่เกิดขึ้นเนี่ยการสืบค้นในพระธรรมมันจะไม่มีขึ้นเลยเพราะเราจะสืบค้นสเปสปะเราจะสืบค้นโดยเอาคำของผู้ที่ต่ำกว่าผู้เจ้ามาให้ความสำคัญด้วยนะซึ่งคำที่แต่งใหม่จะไม่เชื่อมโยงกับคำพระศาสดานะสุขตวินโยเนี่ยจะเป็นแต่คำศาสดาเท่านั้นที่จะเชื่อมโยงกันต่อเรียงร้อยกันเป็นภาพทำให้เราสามารถเปิดธรรมที่ถูกปิดในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องภพภูมินะภพภูมิที่เคยใช้กันแต่ไม่ได้ใช้คำศาสดาล้วนพอมาใช้คำศาสดาล้วนก็ชัดเจนขึ้นมาว่าภพไหนสูงไหนต่ำยังไงมีกี่ชั้นกี่ตอนอะไรยังไงความชัดเจนเรื่องอริยบุคคลเรื่องอนาคามีอาจจะเห็นว่าอาตมาทำในเรื่องธรรมะที่เป็นโลกุตระก่อนเพราะหวังประโยชน์กับหมู่ภิกขุก่อนเพราะเราเคยอยู่ในหมู่ภิกขุที่เรียกตนเองว่าเป็นสายปฏิบัติเนี่ย
เราจะตั้งหน้าตั้งตาที่จะประพฤติปฏิบัตินะเป็นส่วนใหญ่ แต่ฐานข้อมูลเนี่ยเราจะมาจากครูอาจารย์ที่สืบทอดกันมาต่อมา โดยที่เรายังไม่ได้ลึกลงไปถึงพุทธวจนะทำให้การปฏิบัติเนี่ยมันก็ยังมีข้อเคลือบแคลงสงสัยมีข้อที่ต้องถกกันในหมู่นักปฏิบัติด้วยกันนั้นหลายๆอย่างที่เราใช้ชีวิตอยู่อย่างนั้นมา20กว่าปี30ปีนะเราก็ได้เห็นว่าปัญหาคืออะไรบ้างเช่นบางทีบางคนจะคิดว่าจะพิจารณาด้านปัญญาได้จะต้องอยู่ในฌานที่4เท่านั้นนะซึ่งก็ไม่เกี่ยวละเรามาเจอว่าพระองค์บอกว่าตั้งแต่ปฐมฌานก็เจริญวิปัสสนาได้แล้วหรือว่าต่ำกว่านั้นเป็นสัมมาสมาธิอันเป็นอริยะเห็นไหมเราไม่ทราบความชัดเจนของความเป็นโสดาบันว่าโสดาบันเนี่ยตกลงแล้วมันหน้าตายังไงมันมีคุณสมบัติยังไงใครจะตอบความชัดเจนตรงนี้หน่อยได้ไหมนะซึ่งความชัดเจนตรงนี้เนี่ยตอนนั้นก็มีพูดอยู่แค่3เรื่องคือมีพูดอยู่แค่เรื่องเดียวคือเรื่องของสังโยชน์3ข้อว่าบุคคลผู้ที่ละสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลปตปรามาสเนี่ยคือโสดาบันนัยยะอื่นเราไม่ทราบแต่พอมาสืบค้นในคำศาสดาเราได้มาถึง50กว่านัยยะเห็นไหมโอ้โหมันมีความชัดเจนขึ้นมากมายเลยการที่ไม่ทิ่มแทงกันและการด้วยหอกปากนี่ก็เป็นองค์ธรรมของโสดาบันการที่มีความอยากจะมาฟังคำของตถาคตอันบัณฑิตแสดงอยู่นี่ก็เป็นคุณธรรมโสดาบันความเลื่อมใสอันอย่างลงมั่นไม่หวั่นไหวเนี่ยแค่ไหนมันคือความไม่หวั่นไหวเราได้ความชัดเจนว่าโอ้จะต้องไม่ให้สมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครในโลกเนี่ยชักจูงออกไปได้เลยนะเท่ากับเดิมเนี่ยเราเคยมองว่าโอ้ศาสนาผู้สบายๆจะนับถืออะไรก็ได้โอ้ไม่ใช่ถ้าคุณจะเป็นอริยบุคคลเนี่ยคุณต้องเต็มร้อยเลยเป๊ะกับพระพุทธเจ้าเลยนั่นคือความที่คุณเนี่ยเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเพราะพระพุทธเจ้าเนี่ยยกตัวพระองค์เองว่าท่านเก่งที่สุดในโลกธาตุท่านคือสัพพัญญูคนเดียวในโลกเนี่ยความเชื่อเนี่ยเราเชื่อไหมเรามีศรัทธาไหมเนี่ยนะเราไม่เคยคิดว่าโอ้โหศรัทธาของพระเจ้าเนี่ยที่อย่างลงมั่นจะต้องขนาดนี้เลยนะแต่ก็ชัดเจนขึ้นแล้วว่าอ๋อพระเจ้าบอกอย่างนี้เลยแล้วเราก็เริ่มเห็นจริงตามนั้นเมื่อถ้าเกิดไม่ชัดเจนเราก็จะเอาหูไปฟังคำคนอื่นไงเราก็จะเริ่มไปเคารพกราบไหว้บูชาคนอื่นนะมันถึงมีการกราบไหว้บูชานะศาลเพียงตานะเจ้าที่เจ้าทางอะไรต่ออะไรเนี่ยนะเทพอะไรจึงเกิดขึ้นเต็มไปหมดเลยตามการปรุงแต่งของแต่ละคนนะคนก็จะปรุงแต่งไปเลยว่าโอ้ตรงนั้นเนี่ยทางสามแพร่งจะต้องมีแน่เลยเนี่ยต้องมีเจ้าที่มีอะไรต่ออะไรนะแต่ละบ้านจะต้องมีเจ้าที่เจ้าทางนะเราก็จะมีการปรุงแต่งกันไปตามความเห็นของตนแต่เราจะไม่รู้ว่าอ๋อคุณจะต้องมาฟังคำศาสดานะว่าศาสดาได้พูดไว้หรือเปล่าเพราะท่านคือสัพพัญญูท่านรู้ทุกเรื่องท่านบอกไว้หมดแล้วคุณไม่ต้องไปคิดอะไรใหม่นะองค์ความรู้คุณไม่พอหรอกคุณต้องมาศึกษาของศาสดาเราเป็นสาวกสาวกาสาวโกแปลว่าผู้ฟังผู้เดินตามดังนั้นข้อธรรมเหล่านี้จึงเกิดขึ้นอนาคามีนะละสังโยชน์ได้กี่ข้ออย่างไรบ้างนะอริยวินัยศีลสิกขาบททั้งหมดของภิกขุเนี่ยมีเท่าไหร่นะกี่ข้อกันแน่นะไม่ได้นับกันนะเราก็นั่งนับใหม่กันทั้งหมดเลยเราจัดระเบียบให้เรียบร้อยเรื่องอะไรอีกอะคำที่พระเจ้าไม่ได้ใช้เนี่ยรูปฌานอรูปฌานพระเจ้าไม่ได้ใช้ท่านใช้รูปสัญญาอรูปสัญญานะคำว่าฌานฌานะมีแค่สมาธิระดับรูปสัญญาขึ้นสมาธิระดับอรูปสัญญาแล้วไม่มีคำว่าฌานฌานะคือการเพ่งไม่ได้ใช้ตรงนั้นแล้วนะชื่อของสมาธิบัญญัติกันใหม่ไม่ตรงกับพระพุทธเจ้าเราก็ปรับนะมาให้ตรงกับพระพุทธเจ้า
คำพุทธเจ้าอากาลิโกต้องรักษาไว้คำแต่งใหม่เดี๋ยวมันก็เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยตามครูอาจารย์แต่ละยุคเราก็ต้องรักษาคำว่าปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานเอาไว้นี่เป็นคำที่ศาสดาทรงเรียกชื่อสมาธิในระดับรูปสัญญาแต่ละขั้นพอขึ้นอรูปสัญญาก็ไม่มีคำว่าฌานละอากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะสัญญาเวทิตนิโรธนี่ต้องรักษาคำเหล่านี้ไว้อย่าไปสร้างคำใหม่เราจะไม่ไปรักษาคำใหม่นะเราได้เปิดตามในเรื่องของสัตตานังเราเคยสงสัยไหมว่าเราเป็นใครใช่ไหมเพราะว่าเรากำลังหาความเป็นเราถ้าเราหาความเป็นเราในรูปได้ไหมปุถุชนคิดว่ารูปเป็นเราแต่ก็ไม่ใช่เพราะมันคือแค่ธาตุสี่ดินน้ำไฟลมมารวมกันเราหาความเป็นเราเข้าไปอีกไล่ไปเนี่ยในขันธ์ห้าเนี่ยไม่มีความเป็นเราเลยไปจนถึงวิญญาณหรือจิตมโนก็ไม่ใช่เราอีกพระองค์ก็บอกจิตไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสียใช่ไหมไม่ใช่อีกตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ใช่เลยเอาแล้วใครอ่ะใครคือเราในเมื่อตอนเนี้ยปุถุชนกำลังสำคัญว่ารูปเป็นตนตนเป็นรูปรูปมีในตนตนมีในรูปใช่ไหมถ้าเราไปถามปุถุชนเนี่ยลูกตาเป็นของเธอไหมใช่ของฉันจมูกของฉันหูของฉันใช่ไหมแขนขาเนี่ยเขาก็คิดว่าเนี่ยคือเขาแต่พอหาเข้าไปในเขาไม่มีนะเป็นธาตุสี่หาเข้าไปในนามธรรมในจิตไปจนถึงจิตจิตก็ไม่ใช่อีกแล้วสงสัยบ้างไหมล่ะว่าเราคือใครนี่ไงใช่ไหมเราคือใครใครคือผู้หลงใครคือผู้ที่ท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏแล้วใครที่เจริญมรรคแปดได้สดับแล้วเจริญมรรคแปดแล้วใครเป็นผู้หลุดนะใครหลุดพ้นแล้วหลุดไปพร้อมกันทั้งหมดไหมไม่หลุดเป็นคนอีกต่างหากนะหลุดของใครของมันอีกเพราะถ้าหลุดหมดพร้อมกันทีเดียวเราก็ไม่ต้องมาปฏิบัติแล้วเราก็หลุดพร้อมกับพระพุทธเจ้าไปเลยใช่ไหมก็แสดงว่าหลุดใครหลุดมันเดินมรรคใครเดินมรรคมันหลงใครหลงมันจริงไหมไอ้ใครเนี่ยคือใครเนี่ยนี่แหละไอ้ใครเนี่ยคือใครใช่ไหมเราก็จะมาได้คำว่าสัตตานังผู้ยึดติดไงผู้ยึดติดนี่แหละแทนความรู้ที่เคยคิดว่าจิตเป็นผู้ยึดติดเห็นไหมมาคุยกับนักปฏิบัติหลายๆคนปัจจุบันยังคิดว่าจะได้จิตมาครองอีกนะนั้นแต่ก่อนเราปฏิบัติกันไปเนี่ยถ้าเราไม่รู้จักคำว่าสัตตานังเนี่ยนะเราจะปฏิบัติกันสุดแค่คำว่าจิตแล้วจะคิดว่าจิตที่ซักฟอกดีแล้วถูกฝึกดีแล้วขัดเกลาดีแล้วเนี่ยเป็นจิตที่ใสสะอาดบริสุทธิ์เราจะได้จิตที่บริสุทธิ์มาครองผิดอีกแล้วนะไม่มีเพราะจิตเป็นของเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วจิตเป็นละหุปริวัตตังจิตดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืนดังนั้นตัวตนของจิตมีชั่วคราวไม่ถาวรจิตเกิดดับตลอดดังนั้นถ้าเราเข้าใจผิดคิดว่าได้จิตมาครองเราจะถอนอุปทานจากสิ่งที่เรียกว่าจิตไปไม่ได้สักทีเพราะว่าเข้าใจผิดตั้งแต่พยัญชนะเมื่อพยัญชนะเข้าใจผิดอรรถะก็ผิดความหมายผิดพอความหมายผิดก็เข้าใจผิดสำคัญผิดคิดว่าอ๋อความรู้สึกที่นั่งรู้ลมเนี่ยคือจิตเนี่ยเป็นของเราและเราจะได้สิ่งนี้มาเสร็จเลยเราจะถอนอุปทานในสิ่งนี้ไม่ได้พระเจ้าจึงมองเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะเป็นเรื่องใหญ่มากที่เมื่อสาติเกวัตบุตรเนี่ยมีความเห็นว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดวันนี้เราก็ยังมีการได้ยินคำว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดซึ่งใครพูดเรื่องนี้ในครั้งพุทธกาลเป็นโมฆะบุรุษเป็นบุรุษผู้ว่างเปล่าพระพุทธเจ้าตำหนิเพราะอะไรเพราะถ้าวิญญาณเนี่ยเวียนไปพบนั้นพบต่อไปกลับมานี้ไปที่โน่นไปที่นี้ถ้าตั้งคำถามว่าแล้วเมื่อไหร่วิญญาณตายโยมจะตอบยังไงแล้ววิญญาณตายเมื่อไหร่นี่
ตายตอนไหนนะนั่นจะตอบไม่ได้ไงใช่ไหมนั้นก็แสดงวิญญาณถาวรนะสิถ้าบอกวิญญาณถาวรปุ๊บสิ่งที่เรียกว่าจิตมโนวิญญาณถาวรไปตรงกับทิฏฐิของสมณพราหมณ์เหล่าหนึ่งทันทีเลยนะที่สมณพราหมณ์เหล่านั้นก็บอกว่าร่างกายเนี่ยไม่เที่ยงแท้ถาวรหรอกแต่สิ่งที่เที่ยงแท้ถาวรก็คือจิตมโนหรือวิญญาณเห็นไหมเสร็จเลยนะทิฏฐิของพระพุทธเจ้าเราไปตรงกับทิฏฐิสมณพราหมณ์เหล่าอื่นในส่วนสำคัญไปซะแล้วที่จะเป็นการหลุดพ้นผิดเลยเห็นไหมดังนั้นจิตมโนวิญญาณเที่ยงแท้ไม่ได้นะพอสาติเกวัตบุตรบอกอย่างนี้พระเจ้าโอ้โหปฏิเสธไม่ได้สั่งประชุมสงฆ์เรียกสาติมาสอบเลยนะพอสอบแล้วถามสาติเธอได้ยินตถาคตแสดงธรรมเรื่องนี้ให้ใครฟังตอบไม่ได้ถามภิกขุทั้งหมดว่าเคยได้ยินเรื่องนี้มาจากไหนตถาคตแสดงธรรมเรื่องนี้เมื่อไหร่ไม่มีเห็นนะมีสาติคนเดียวเข้าใจผิดเนี่ยทั้งที่สาติก็บอกข้าพระองค์เนี่ยรู้ทั่วถึงธรรมของพระผู้มีพระภาคเท่ากับกล่าวตู่พระพุทธเจ้าอีกนะว่าเขาเนี่ยเข้าใจในธรรมของพระศาสดาว่าพระศาสดาเนี่ยพูดอย่างนี้บอกอย่างนี้โอ้โหคัดง้างกันเต็มที่เลยไหมใช่ไหมพระเจ้าบอกท่านไม่เคยพูดนะอย่างนี้นะเนี่ยดังนั้นพระผู้มีพระภาคจึงบอกว่าจิตมโนวิญญาณเนี่ยดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืนมันเกิดดับเร็วมากเร็วจนเราไม่ทันจนเรารู้สึกว่ามันเนี่ยติดต่อเนื่องกันตลอดสายไม่มีขาดจึงเกิดมิจฉาทิฏฐิขึ้นมาในสมณพราหมณ์เหล่าอื่นๆไงเขาเลยคิดว่าจิตเนี่ยเที่ยงแล้วถ้าเราปฏิบัติไปแล้วเราคิดว่าวิญญาณเที่ยงจิตเที่ยงขึ้นมาเสร็จเลยเราก็จะคอยจับเอาความรู้สึกตรงนี้ของเราเนี่ยให้อยู่ตลอดไม่ให้ไปไหนทั้งที่ตรงนี้มันเกิดดับตลอดเห็นไหมแล้วมันจะหลุดจากสิ่งที่เรียกว่าจิตไปได้ไหมหลุดไม่ได้พระสูตรเยอะแยะที่พระเจ้าบอกนะว่าจิตเนี่ยเราเนี่ยถูกจิตนี้คดโกงหลอกลวงมาตลอดการยาวนานเห็นนะแต่จะมีบางพระสูตรที่ทำให้เราเข้าใจผิดที่พระเจ้าบอกว่าจิตนี้ประภัสสรเราไปเข้าใจคำว่าโอ้ถ้าประภัสสรมันคือต้องบริสุทธิ์ใสสะอาดมันคือความไม่ตายไม่ใช่ความประภัสสรก็เกิดดับได้ความประภัสสรมีหลายระดับมากนี่เราไม่แยบคายในคำว่าประภัสสรอีกนี่เห็นนะดังนั้นพอเราไม่แยบคายในคำศาสดาเนี่ยความเข้าใจผิดมันจะเกิดขึ้นเหมือนคำว่าสุญญตาในเบื้องต้นที่เราเคยได้ยินได้ฟังมาเนี่ยเราก็จะคิดว่าเป็นนิพพานอย่างเดียวนะสุญญตาแต่พอมาเจอพระสูตรปุ๊บเนี่ยโอ้โหสุญญตาไปถึงปฐมฌานไปถึงปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานสมาธิทุกระดับถูกเรียกว่าสุญญตาหมดเลยอ้าวงงไหมงงแล้วแต่ก่อนเราเคยคิดว่าคือนิพพานอย่างเดียวทุกคนก็จะพูดกันนิพพานอย่างเดียวนะสุญญตาเพราะไม่มีความแยบคายที่ลึกกว่านั้นแล้วเราจะแปลสุญญตาว่ายังไงเพราะสุญญตาคือความว่างนะนั่นคือพระองค์หมายความว่าว่างจากอะไรปฐมฌานเนี่ยว่างจากอกุศลว่างจากกรรมสัญญาอกุศลวิตกนิวรณ์ห้านะเนี่ยถ้าเราว่างจากตรงเนี้ยปฐมฌานก็ถูกเรียกว่าเป็นสุญญตาก็พูดว่าว่างได้เพราะมันต้องมีเงื่อนไขว่าว่างจากอะไรพอขึ้นมาทุติยฌานเนี่ยว่างจากวิตกวิจารขึ้นมาตติยฌานฌานที่สามว่างจากปิติขึ้นมาจตุตฌานว่างจากสุขขึ้นไปอรูปสัญญาคืออากาสานัญจายตนะต้องว่างจากรูปสัญญาวางรูปได้ทั้งหมดก็เป็นสมาธิระดับอรูปก็เป็นสุญญตาอีกเช่นกันเห็นไหมชื่อมันซ้ำกันอย่างเงี้ยเราเลยงงกันนะเป็นฐานะที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้แต่เราก็ไม่ว่าคนที่เข้าใจผิดเพราะมันเป็นข้อธรรมที่ลึกซึ้งจริงๆซึ่งถ้าเราไม่เจอพระสูตรที่แยบคายมาเป็นคำตอบเราก็ไม่รู้เหมือนกับเขานี่แหละนะแต่การที่เราจะมาเจาะแต่ในคำศาสดาก็เพราะอะไรก็เพราะฐานข้อมูลแรกคือเชื่อพระเจ้าว่าต้องคำพระองค์เท่านั้นคำคนอื่นไม่ได้เราถึงเจาะแต่คำพระพุทธเจ้าอย่างเดียวลงรายละเอียดแต่ใน
องค์ความรู้ของพระพุทธเจ้าเท่านั้นนะเราก็เลยสามารถเปิดธรรมที่ถูกปิดในประเด็นต่างๆมากมายประเด็นเหล่านี้เป็นเรื่องของนักปฏิบัติทั้งนั้นที่ชอบบอกกันว่าปฏิบัติเลยไม่ต้องมานั่งทฤษฎีหรอกนะถ้าคนปฏิบัติเลยนะถ้าปัญจวัคคีย์ถามพระเจ้าแล้วพระเจ้าบอกปฏิบัติเลยนะปัญจวัคคีย์จะทำยังไงก็ปฏิบัติมาจนแก่แล้วเนี่ยนะเห็นนะก็ยังไม่บรรลุนิพพานสักทีนะคำเหล่านี้มันเป็นปัญหาไงโยมนะการจะปฏิบัติเลยเนี่ยมันจะต้องได้สดับก่อนหลักการนี้มันเป็นหลักการพื้นฐานเลยดังนั้นปัญจวัคคีย์จะปฏิบัติต่อเนี่ยคุณจะปฏิบัติเหมือนเดิมหรือปฏิบัติเปลี่ยนไปจากเดิมคุณต้องเปลี่ยนไปจากเดิมด้วยการได้สดับในคำตถาคตเสียก่อนนะแล้วจากนั้นเนี่ยความเพียรก็ทุ่มลงไปสิปฏิบัติไปสิอยากจะใช้คำพูดว่าปฏิบัติเลยก็ได้สำหรับคนที่ได้สดับแล้วในคำของตถาคตนะแต่ถ้ายังไม่ได้สดับเนี่ยอย่าเพิ่งมาพูดขั้นตอนนี้ขั้นตอนนี้เก็บไว้ก่อนต้องได้สดับก่อนพอเราปฏิบัติอย่างเนี้ยเราก็จะปฏิบัติตรงทางแล้วนะไม่หลงละเพราะเรามีสุตตะที่ถูกต้องแต่ก่อนเราก็จะวิ่งหาครูอาจารย์ที่ปฏิบัติได้ถ้าครูอาจารย์ปฏิบัติไม่ได้นี่เราจะไม่เอาเราก็จะมาคอยสังเกตครูอาจารย์กันว่าครูอาจารย์คนนี้ปฏิบัติได้จริงไหมเป็นอริยบุคคลขั้นนั้นขั้นนี้จริงไหมนะทั้งที่เครื่องวัดอริยะก็ไม่ชัดเครื่องอะไรก็ยังไม่ชัดสักอย่างหนึ่งนะเราก็จะใช้อะไรกันบ้างเราก็จะใช้การดูจิตได้นะพอดูจิตได้ว่าคนนี้กำลังคิดอย่างนี้อย่างนี้โอ้ท่านต้องเป็นอริยะแน่เลยพอคิดว่าท่านเป็นอริยะก็คิดว่าสิ่งที่ท่านพูดมาต้องถูกหมดมันหลายทอดเครื่องวัดอริยะก็ผิดเพราะพระเจ้าบอกว่าคุณธรรมพวกนี้มันเป็นคุณธรรมของปุถุชนเป็นฤทธิ์ของปุถุชนเห็นนะพอไปสำคัญว่าเป็นอริยะแล้วก็ไปคิดต่อว่าอริยะจะต้องพูดถูกหมดผิดสเต็ปที่สองนะดังนั้นพอท่านพูดอะไรมาปุ๊บก็เชื่อหมดเลยนะไอ้ความเชื่อในเคารพในครูอาจารย์มันก็ดีอยู่หรอกนะมันเป็นสิ่งที่ดีไม่ใช่ไม่ดีนะการที่โยมเชื่อโยมศรัทธาในถ้อยคำของท่านเนี่ยยอมรับฟังคำสั่งสอนโดยความเคารพหนักแน่นเนี่ยมันดีนะแต่คำสอนนั้นมันต้องเป็นคำสอนของตถาคตด้วยอีกทอดหนึ่งนะไม่ใช่เป็นคำสอนของตัวเองไงนะที่พูดขึ้นเองอย่างนี้นั้นการพูดก็ต้องอ้างอิงของพระเจ้าดังนั้นคำใดที่ท่านพูดเองหรือแม้แต่อาตมาพูดเองก็ต้องวางไปอย่าไปสนใจอย่างนี้แต่ถ้ายกคำพระเจ้าขึ้นมาไหลให้สนใจตรงนั้นพระมหากัจจานะเนี่ยเป็นอรหันต์เนี่ยพระเจ้าชมสรรเสริญเวลาจะอธิบายคำพระเจ้าท่านก็ยังออกตัวเลยว่าอันนี้ท่านเข้าใจเองอย่างนี้นะอย่าเพิ่งทรงจำนะไปทูลถามพระผู้มีพระภาคก่อนถ้าพระองค์เนี่ยทรงรับรองเนี่ยให้จำได้แต่ถ้าไม่รับรองนี่อย่าไปจำนะเนี่ยท่านขนาดเป็นอรหันต์พระเจ้าก็ชมด้วยเป็นเอตทัคคะด้วยอย่างนี้พูดมาแล้วยังไม่กล้ารับรองคำพูดตัวเองเลยจริงไหมเห็นนะพระสารีบุตรเองก็เหมือนกันสรรเสริญพระผู้มีพระภาคเสร็จก็ยังต้องถามพระผู้มีพระภาคว่าคำสรรเสริญเนี่ยถูกต้องไหมหน้าตำหนิไหมจะต้องแก้ไขยังไงบ้างไหมเนี่ยนะจนพระเจ้าเนี่ยรับรองถึงจะใช้ได้นะดังนั้นเราดูขนาดระดับอัครสาวกพวกนี้แล้วเนี่ยท่านยังออกตัวหมดเลยนะนั้นพระพุทธเจ้าพระองค์เดียวนี่นับภาษาอะไรกับอาจารย์รุ่นหลังๆมาถูกต้องไหมนั่นแหละทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเพื่อให้รู้ว่าศาสดาเท่านั้นมีคำสอนที่ประเสริฐนะแล้วก็ให้เข้าไปหาในองค์ความรู้ของศาสดาแล้วเราจะเปิดธรรมได้ทุกๆเรื่องก็ตัวอย่างอย่างที่ยกมาจนกระทั่งล่าสุดในสกทาคามีนะก็จะสามารถตอบได้ว่าที่พระองค์บอกว่าสกทาคามีโหติสกิเทวะอิมังโลกังอาคันตวาเนี่ยได้เป็นสกทาคามีเนี่ยแล้วกลับมาสู่โลกนี้คราวเดียวเนี่ยคือโลกไหนนะหรือจะเป็นเทวดาคราวเดียวเป็นเทวดากลุ่มไหน
เพราะมันมีทั้งเทวดากามภพเทวดารูปภพเทวดาอรูปภพหรือไปมันได้ทุกภพเลยหรือว่าไปได้แค่ไหนเราก็จะเอาเรื่องสังโยชน์มาตีกรอบไงสกทาคามีไปไหนไม่ได้อ๋อไปนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยไม่ได้เพราะสังโยชน์3สิ้นแล้วตินนังนะสัญโยชนานังปริคยาดังนั้นถ้า3สังโยชน์สิ้นเนี่ยคือพ้นแล้วจากนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยตั้งแต่โสดาบันแล้วดังนั้นเขาเป็นสกทาคามีเขาเลยโสดาบันละคติทางไปมี3จบไปละนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยเหลือมนุษย์กับเทวดาในมนุษย์และเทวดาในเทวดาก็จะมี3กลุ่มหลักๆกลุ่มเทวดากามภพเทวดารูปภพเทวดาอรูปภพสกทาคามีไปไหนนี่นะกลับมาสู่โลกนี้คราวเดียวโลกไหนคราวเดียวของเขาที่เขามาใช้ชีวิตแล้วก็จะปรินิพพานดังนั้นกรอบก็จะตีมาเหลือแค่มนุษย์กับเทวดาโสดาบันเนี่ยเก่งที่สุดของโสดาบันคือเอกพีชีเอกพีชีพระองค์บอกว่านะมนุษย์คราวเดียวมนุษย์สกังพวังนะและคราวเดียวนะแต่สกทาคามีเนี่ยอินทรีย์แก่กล้ากว่าโสดาบันดังนั้นอินทรีย์ของสกทาคามีต้องแก่กล้ากว่าอินทรีย์ของโสดาบันประเภทไหนเอกพีชีโสดาบันที่เก่งที่สุดของโสดาบันคือเอกพีชีเนี่ยสกทาคามีต้องเก่งกว่าอินทรีย์5ต้องแก่กล้ากว่าศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาต้องเลยความเลยเนี่ยวัดกันที่อุปมาอะไรพระศาสดาก็ทรงมีอุปมาในพระสูตรบุคคลตกน้ำ7จำพวกโสดาบันเนี่ยเป็นผู้ที่ตกน้ำแล้วลอยตัวอยู่แค่ลอยตัวเหลียวดูรอบๆเห็นฝั่งนะยังไม่ได้ว่ายยังไม่ได้ว่ายเข้าสู่ฝั่งฝั่งคือความพ้นจากน้ำความที่แห้งนะความที่พ้นจากกามดังนั้นโสดาบันเป็นแค่ลอยตัวแต่สกทาคามีเนี่ยพระผู้มีพระภาคตรัสเปรียบเหมือนบุคคลตกน้ำ7จำพวกประเภทที่กำลังว่ายเข้าหาฝั่งจากจุดที่ลอยตัวอยู่ว่ายเข้าหาฝั่งเท่ากับว่าสกทาคามีเนี่ยระยะทางของน้ำจากจุดที่ลอยตัวกับฝั่งเนี่ยลดลงถูกต้องไหมแต่โสดาบันเนี่ยยังไม่ลดโสดาบันเนี่ยถ้าเท่ากับโสดาบันเนี่ยลอยตัวอยู่นิ่งๆแล้วฝั่งคือแค่นี้สกทาคามีว่ายแล้วระยะทางตรงนี้ลดลงเรื่อยๆแต่โสดาบันเนี่ยสูงสุดของเขาคือมนุษย์คราวเดียวละมนุษย์คราวเดียวสกทาคามีควรจะเลยไหมเพราะถ้าสกทาคามีมาเป็นมนุษย์คราวเดียวแล้วอินทรีย์มันก็ต้องกลายเป็นเท่ากันไปนะและด้านอินทรีย์ด้านสังโยชน์เนี่ยละแล้วละเลยย้อนกลับไม่ได้นะละแล้วละขาดไม่เหมือนสมาธิละได้ชั่วคราวเสร็จแล้วยังย้อนกลับไปได้นะแต่นี่เป็นการละสังโยชน์ดังนั้นสกทาคามีต้องเลยและเลยมาไหนเลยมาสู่ความไม่มีกามนะจากที่มีกามมาสู่ความไม่มีกามสกทาคามียังไงก็ต้องมาสู่กามภพเพราะเขายังกามโยคะยุตโตยังมีเครื่องผูกในกามยังไม่ใช่บุคคลผู้กามโยคะวิสังยุตโตถ้าพลากแล้วจากเครื่องผูกในกามถึงจะเรียกว่าอนาคามีไม่ต้องกลับมาสู่โลกนี้คือกามภพนะแต่สกทาคามียังต้องกลับเพราะสังโยชน์คุณยังไม่เกลี้ยงนะท่านี้จะบอกว่าโอ้ยเขาคงไปด้วยสมาธิก็ไปไม่ได้เพราะพระสูตรสมาธิถูกดักเอาไว้อีกพระสูตรหนึ่งในเสขสูตรนะว่าสมาธิของสกทาคามีเป็นเพียงแค่มัตตโสการีพอประมาณไม่ใช่ปริปูลกาลีนะคนจะได้สมาธิบริบูรณ์เนี่ยจะต้องชอบใจพอใจนะคุ้นเคยนะน้อมใจไปและจะต้องไม่เสื่อมเมื่อกระทำกาละเราจะไปเกิดเป็นเทวดาในภพไหนเนี่ยเทวดาเหล่านั้นเนี่ยถ้าตั้งแต่พรหมกายิกาขึ้นไปนั่นคือวิญญาณังต้องไปปฏิทิตังตรงนั้นเมื่อกายแตกทำลาย
แล้ววิญญาณเขาเนี่ยยังไปตั้งอาศัยอยู่ในสมาธิในขั้นนั้นๆเขาถึงจะได้เป็นโอปปาติกะผุดเกิดในที่นั้นนะเพราะตัววิญญาณเหมือนเมล็ดพืชที่จะงอกขึ้นเป็นต้นในผืนนานั้นเห็นไหมดังนั้นภพสูงที่เขาไปไม่ได้คือรูปภพกับอรูปภพเพราะสมาธิเขาไม่ใช่ปริปูลกาลีไม่ได้บริบูรณ์ไม่ได้เก่งขนาดนั้นสมาธิเขาแค่มัตตโสกาลีดังนั้นจะบอกเหตุผลว่าอ๋อเขาสังโยชน์ยังไม่ได้เนี่ยแต่เขาไปด้วยสมาธิเหมือนปุถุชนไงขึ้นไปเทวดารูปประสัญญารูปประสัญญาได้ก็ไม่ใช่เพราะสมาธิไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะเท่ากับว่าเราก็ตีกรอบละภพที่เขาไปไม่ได้คือนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยและภพเทวดาที่เข้าไปไม่ได้คือเทวดาระดับรูปสัญญากับอรูปสัญญาดังนั้นจะเหลือภพเดียวที่ขวางเข้าอยู่จากภพมนุษย์ถึงความไม่มีกามก็คือกลุ่มเทวดากามภพซึ่งตรงนี้เรียกว่าทิพพากามากามอันเป็นทิพย์นะหรือปณีตากามากามอันปราณีตนะซึ่งพระพุทธเจ้าเนี่ยแบ่งกามภพเนี่ยหรือกามธาตุเนี่ยออกเป็นกาม3ระดับนะกามธาตุถูกเรียกอย่างว่ากามภพในกามภพเนี่ยถูกแตกเป็น3คือกามเลวกามปานกลางกามปราณีตนะมนุษย์เนี่ยก็เป็นกามปานกลางมัชฌิมากามมาเลยจากมนุษย์ก็คือเทวดากลุ่มกามภพก็เป็นปณีตากามมาหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือทิพพากามมานะกามมันเป็นทิพย์โสดาสกทาคามีเลยโสดาบันก็เลยจากจุดที่ลอยตัวเข้ามาสู่ความไม่มีน้ำความแห้งสู่ฝั่งนะเท่ากับว่าสิ่งที่ขวางเขาอยู่ตรงนี้ก็คือกามอันเป็นทิพย์นะหรือทิพพากามมาหรือปณีตากามมานั่นเองนะตรงนี้จึงเป็นกรอบเดียวที่สกทาคามีเนี่ยจะลงมาเกิดนะถ้าต้องมาเกิดนะแต่สกทาคามีบนโลกมีไหมมีนะเวลาเป็นสกทาคามีอนาคามีเขาไม่ได้ดูกันที่ก้อนกายนะเขาดูกันที่ภาวะของจิตว่าวิญญาณังคุณเนี่ยไปปฏิติตังตรงไหนถ้าคุณเป็นอนาคามีวิญญาณคุณไม่ควรที่จะมาปฏิติตังในกรรมธาตุนะยังมีความเยื่อใยในกรรมธาตุหรือกรรมภพที่ยังเกิดอุปทานความยึดมั่นเพราะว่าปล่อยได้แล้วนะแต่วิญญาณจะปฏิติตังในส่วนของรูปภพกับอรูปภพนะแต่ถ้ามาปฏิติตังในกรรมธาตุเนี่ยจะมาปฏิติตังโดยที่ต้องไม่มีอุปทานดังนั้นการมองภาวะความเป็นอริยบุคคลมองที่ภาวะทางจิตไม่ใช่มองที่ก้อนกายว่าโกนหัวห่มผ้าเหลืองหรือโอดาตวัสนานุ่งขาวห่มขาวนี่ไม่ใช่นะนุ่งขาวแต่จิตยังเป็นปุถุชนอยู่ก็คือปุถุชนคุณไปเป็นเทวดาไปเป็นพรหมผู้เจ้าก็เรียกเทวดาปุถุชนเห็นนะเรียกว่าอสุตวาปุถุชเนนะปุถุชนผู้มิได้เคยสดับในคำของตถาคตเห็นนะเรียกเทวดาหมดท่าเลยเพราะอะไรเพราะเทวดาเหล่านี้ตายไปสู่นรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยต่อเห็นนะแต่เทวดาเหล่านี้ถ้าได้เป็นสุตวานะหลังจากกายแตกทำลายเขาจะปรินิพพานพระองค์ก็เลยบอกเนี่ยคือความต่างกันของปุถุชนผู้มิเคยสดับกับอริยสาวกผู้ได้สดับนะสุตวาอริยสาวโกเห็นไหมแค่ได้สดับนะแต่ถ้าโยมทรงจำได้คล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิคุณธรรมก็สูงขึ้นละเอียดปราณีตขึ้นตามลำดับอย่างนี้เนี่ยข้อธรรมเหล่านี้มันเปิดได้เพราะว่าเรามุ่งแต่คำศาสดาเท่านั้นคำของตถาคตไม่งั้นไม่มีทางเลยข้อธรรมเหล่านี้จะไม่ได้ขึ้นมาเราจะไม่รู้ว่าให้ทานยังไงเป็นอริยบุคคลแต่พอเรามามุ่งอย่างนี้อย่างเดียวคำตถาคตเราก็จะลึกซึ้งในคำตถาคตขึ้นไปเรื่อยๆเราดูตัวเราเองแล้วกันว่าเราฟังธรรมของตถาคตมาเรื่อยๆหลายปีอย่างเนี้ยจากเดิมที่เราศูนย์มาเลยเนี่ยเราจะเห็นว่าต่างกันเยอะนะต่างกันเยอะมากเราเป็นผู้มีเหตุมีผลขึ้นนะทำอะไรก็จะอิงคำพระพุทธเจ้าจะพูดอะไรจะคิดอะไรมีคำพระเจ้ารองรับหมด
นะการกระทำของเราเริ่มจะเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมไปเรื่อยๆเริ่มมีระบบระเบียบขึ้นไปเรื่อยๆมีวินัยในตนเองไปเรื่อยๆอย่างนี้นะเป็นบุคคลผู้มีคุณภาพสูงขึ้นนะนี่แค่เทียบกับตัวเองนะแค่โยมเทียบกับตัวเองอย่าไปเทียบกับคนอื่นเพราะเทียบกับคนอื่นไม่ได้อินทรีย์ไม่เท่ากันบางคนก็ฟังทำแป๊บเดียวเขาบรรลุอันนั้นก็ต้องปล่อยเขาอะนะทีเราฟัง5 ปี10 ปียังไปไม่ถึงไหนแต่เราก้าวหน้ากว่าเดิมก็พอละคิดดูว่าพวกที่ให้ทานละความตระหนี่อย่างเดียวเนี่ยก็ไปใช้ชีวิตถึง2 รอบไปเป็นพรหมกายิกาอายุ1 กับเห็นไหมไปเกิดในสุทธวาสอีก1 คราวนะ500 ถึง 20,000 กับกิเลสของเขาเนี่ยละลายช้ามากเลยใช่ไหมกว่าจะละลายไปทีละอนูนี่เป็นกับเลยอะใช่ไหมแต่โยมเนี่ยเป็นมนุษย์100 ปีเร่งสปีดได้เป็นผู้มีการประพฤติพรหมจรรย์อันเยี่ยมยอดนะในความเป็นมนุษย์เนี่ยเราได้คุณสมบัติพิเศษนะ1 ใน 3ข้อนั้นคือการประพฤติพรหมจรรย์อันเยี่ยมยอด100 ปีของเราเนี่ยแค่วัน1 คืน 1ของดาวดึงส์เทวดาใช้ชีวิตไปแค่วันเดียวมองกลับลงมาอ้าวในกอบรรลุไปแล้วเหรอโอ้มันเร็วแท้ใช่ไหมถ้าเราเพียรแต่ถ้าเราไม่เพียรอ้าวไปนรกแล้วเหรอใช่ไหม100 ปีของเราอ่ะใช้คุ้มค่าป่ะใช่ไหมโยมใช้มันให้คุ้มค่านะแล้วก็เหลือกันอีกไม่ถึง100แล้วนะเนี่ยเหลือกันอีกไม่ถึง100นะใช้คุ้มค่าใช้ให้มีประโยชน์ทุกวินาทีนี่มีประโยชน์หมดเรารู้สึกว่านานนะแต่เทวดานี่แวบนะแค่แงะหน้ามาดูทีเอาแก่กันหมดแล้วนะโชคดีมากที่ได้เป็นมนุษย์และได้มาฟังพระสัทธรรมของตถาคตนะเราต้องขวนขวายเป็นอริยะให้ได้เป็นตัวเลือกไม่ได้แล้วแต่ก่อนเราจะคิดว่าเป็นตัวเลือกนะโอ้ยชาติหน้าเธอค่อยมาคุยเรื่องอริยะกันนะนี่แค่ทำบุญไปก่อนนะเราไม่รู้ว่าแค่ดำรงความเป็นปุถุชนแค่ทำบุญไปธรรมดาเนี่ยนะตายแล้วนะนรกรออยู่แล้วใช่ไหมแล้วจะได้เป็นมนุษย์อีกทีเมื่อพระเจ้าองค์หน้าเกิดโอ้โหมันขนาดนั้นเลยนะเนี่ยมันเป็นความน่ากลัวมากนะสมมุติว่าจริงใช่ไหมแล้วมันจริงนะเพราะถ้าเราไม่เชื่อเราก็บอกไม่จริงใช่ไหมแต่ถ้ามันจริงขึ้นมาล่ะมันเป็นเรื่องที่น่ากลัวไหมล่ะใช่ไหมทีนี้ไอ้ว่าบอกไม่จริงเราใช้ฐานความเชื่อนี่มาจากใครที่ว่าไม่จริงแล้วที่บอกว่าจริงเราใช้ความเชื่อมาจากใครมาจากพระพุทธเจ้าใช่ไหมเราวางความเห็นเราก่อน0เราไม่มีความเห็นจากการที่เราไม่มีความเห็นก็จะเหลือความเห็นใครเพราะพระเจ้าแยกท่านมาคนเดียวกับที่เหลือคือคนทั้งโลกโยมจะเชื่อคนทั้งโลกที่เหลือหรือเชื่อพระเจ้านี่มันก็วัดศรัทธากันไงใช่ไหมถ้าเชื่อพระเจ้าแสดงว่าโยมใช้ฐานความเชื่อของพระเจ้าก็แสดงว่ามันจริงนะที่ถ้าเราตายไปแล้วเราจะได้มนุษย์อีกทีคือพระเจ้าองค์หน้าเกิดโอ้โหไกลมากนะความไกลขนาดนั้นเนี่ยได้สัมผัสนรกแน่นอนนะ3 คติข้างล่างนรกกำเนิดฉันเปรตวิสัยโยมได้เจอแน่นอนพระเจ้าก็รับรองเอาไว้อยู่แล้วนะเพราะไม่เป็นมนุษย์นะโยมจะได้มนุษย์อีกทีพระเจ้าองค์หน้าใช่ไหมคติมีแค่5เหลืออะไรเหลือช้อยคือนรกกำเนิดฉันเปรตวิสัยแล้วก็เทวดาแล้วคิดว่าเทวดาจะได้ง่ายไหม ฝันอีกเหมือนกันนะใช่ไหมเทวดาอารูปสมาธิอารูปได้ไหมไม่ได้จบละ1 ภพนะเทวดารูปภพนะสมาธิระดับรูปสัญญาปฐมฌานได้ไหมไม่ได้จบละอีก2 ภพนะ
เหลือเทวดากามภพนะเทวดากามภพพอจะก้อมแก้มแต่ต้องอะไรถวายทานเป็นอติเลกรักษาศีลเป็นอติเลกโอ้โหถวายทานมากรักษาศีลมากนะกุศลกรรมบท10ต้องมีถึงจะมาเทวดากามภพนี่นะโอเคไม่ทำบุญกิริยาด้วยการภาวนาเลยทานก็ไม่ได้ให้ศีลก็ไม่ได้รักษาแล้วจะเอาเหตุปัจจัยอะไรขึ้นมาเทวดาดังนั้นกรอบคุณเหลือ3คติข้างล่างแน่นอนวิเคราะห์ได้เลยนะไม่ต้องไปมียานอย่างรู้หรอกนะโดนแน่3คติข้างล่างเนี่ยนะหนีไม่พ้นใช่ไหมพระเจ้าถึงบอกมนุษย์ทั่วโลกธาตุเนี่ยตายแล้วเนี่ยลงข้างล่างเนี่ยเท่ากับดินมหาปฐพีไงเราก็เลยไม่สงสัยไงเพราะมาดูเหตุปัจจัยของพระเจ้าก็เชื่อมโยงสอดรับกันหมดเลยไม่มีการทำใดขัดแย้งกันใช่ไหมประกอบด้วยเหตุผลนะเนี่ยนี่วิเคราะห์เห็นแล้วนะเลือกเดินเอาเองนะนะเลือกได้สิเรารู้คำพระเจ้าแล้วเราเลือกชีวิตเราได้นะแต่เราจะเลือกแบบอริยะไงเราจะไม่เลือกอย่างอื่นแล้วนะมันเป็นหนทางบังคับที่เราต้องเดินมาสู่ความเป็นอริยะให้ได้นะนั่นแหละเราคิดดูสิแล้วจะไปบอกให้คนอื่นเนี่ยใช้เวลาไหมโอ้ใช้เวลาโยมใช้เวลานะใครจะชวนมานั่งฟังสัก2-3 ชั่วโมงนี่ก็โอ้ยลากกันจะเป็นจะตายแล้วใช่ไหมแล้วจะให้พ้นนรกนะแล้วจะให้ได้นิพพานมันถึงลงข้างล่างเท่าดินมหาปฐพีใช่ไหมเนี่ยแล้วไม่ต้องพูดถึงบุคคลผู้ที่ยังนะอกุศลวิตกตลอดวันตลอดคืนนะถ้าโยมส่งเฟซกันส่งไลน์กันด้วยอกุศลเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยใช่ไหมไม่ต้องกล่าวถึงเลยยังอีกไกลเลยจริงไหมเราต้องลดตรงนั้นต้องลดลงนะเพราะอากุศลที่คิดครั้งหนึ่งเนี่ยแป๊ะหนึ่งเนี่ยพระเจ้าเหมือนอะไรพระเจ้าเปรียบเหมือนไฟกำลังลุกไหม้โพรงเสื้อผ้าเธออยู่ดังนั้นถ้าเราพูดไม่ดีทำไม่ดีเนี่ยเรากำลังปล่อยให้ไฟลุกเสื้อผ้าเรานะแล้วปล่อยให้ลามไปเรื่อยๆก็เรียบไหม้ตัวไหม้ผมหมดเลยนะเพราะนั้นรีบดับโดดลงน้ำเลยปึ้มทีเดียวนะทำกุศลธรรมที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าในปัจจุบันที่มันทำให้อกุศลมูลล้มไปนี่โยมต้องทำตัวนี้นะชุบตัวใหม่ทันทีเลยชุบใหม่เลยตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของไม่เที่ยงมีความเชื่อน้อมจิตไปว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆ 100%นะมั่นคงอย่างเนี้ยศรัทธานุสาลีนะจิตของเธอเข้าสู่สัมมตานิยามระบบแห่งความถูกต้องก้าวล่วงพ้นปุถุชนภูมินะเข้าสู่ภูมิแห่งสัพบุรุษไม่อาจที่จะกระทำกรรมที่ทำแล้วเข้าถึงนรกกำเนิดสารเปรตวิสัยได้และไม่ใช่ฐานะที่จะกระทำกาละคือไม่ควรตายก่อนที่จะทำให้แจ้งซึ่งโสตาปัตติผลยังไงคนคนนี้ก่อนตายต้องได้โสตาปัตติผลแน่นอนเห็นไหมคุณธรรมเหล่านี้ต้องน้อมเข้ามาในตนมีให้ได้ทำ6ประการคือตาหูจมูกลิ้นกายใจทนเพ่งโดยประมาณอันยิ่งด้วยปัญญาของบุคคลใดบุคคลนั้นชื่อว่าธรรมานุสาลีเนี่ยนะตื้นๆเลยง่ายๆเลยนะน้อมเข้ามาทำแค่เชื่อมั่นคงเชื่อในธรรมแล้ววางของผิดด้วยนะไม่ใช่เอาคู่กันไปเลยนะของนี้มันคู่กันไม่ได้นะเพราะพระเจ้าบอกโอ้อันนั้นไม่ใช่นะน้ำกับใบบัวเลยนะไม่ติดเนื่องกันนะพอโยมมีธรรมะอริยะแล้วเนี่ยโยมเสพครบธรรมะปุถุชนไม่ได้นะมันจะเริ่มเห็นว่ามันไม่ใช่โยมจะไปนั่งไหว้ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์โดยความเป็นสาระนี่ทำไม่ได้ละทำไม่เป็นละใช่ไหมสิ่งต่างๆเหล่านี้จะหมดไปเอง
ในบุคคลคนนั้นนะหมดไปทีละเล็กทีละน้อยนะหมดไปเมื่อไหร่บางทีไม่ดูเลยแต่ชัดเจนในคำพระพุทธเจ้าแล้วพอพูดถึงเรื่องนั้นก็โอ้หมดไปนานแล้วถ้าถามโยมว่าโยมเลิกอยากเล่นลูกโป่งเมื่อตอนอายุเท่าไหร่จำได้ไหมจะไปรู้ไหมเนี่ยใช่ไหมแต่ก่อนเนี่ยโอ้ยใครแยกลูกโป่งแล้วร้องไห้เลยใช่ไหมเดี๋ยวนี้ไม่ละนะมีความรู้ละอริยสัจสี่นั้นบางทีถามถึงกิเลสเก่าๆโอ้หมดไปละไม่สนใจละใช่ไหมมันก็ค่อยๆจางคลายไปจางคลายไปช่างไม้เนี่ยนะจับด้ามเครื่องมือของช่างไม้จับค้อนจับเลื่อยจับอะไรทุกวันเนี่ยช่างไม้สังเกตไหมว่าโอ้วันนี้ด้ามเราสึกไปเท่านี้มิลเท่านี้มิลนะไม่แต่พอทำไปนานๆมาดูโอ้ด้ามไม้สึกไปเยอะแล้วเห็นนะดังนั้นช่างไม้ก็ไม่ได้สังเกตทุกวันว่ากิเลสเราสึกไปเท่านี้นะนักปฏิบัติสังเกตไม่ออกหรอกว่ากิเลสเราสึกไปกี่ละอนูอย่างพรหมกายิกาเนี่ย1 กัปเนี่ยเขาถึงเป็นอนาคามีจะสังเกตไหมกิเลสมันสึกไปกี่ละอนูโอ้โห1 กัปประโยมนะระบบสังสารวัฏระบบโลกเนี่ยดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เนี่ยเกิดขึ้นครั้งหนึ่งแล้วล่มสลายไป1 วงรอบอ่ะนะแล้วเกิดขึ้นใหม่อย่างเงี้ยโอ้มันนานมากดาวดวงหนึ่งมันอายุไขขนาดไหนเนี่ยดังนั้นก็ไม่ต้องไปปฏิบัติก็ไม่ต้องไปดูกิเลสที่มันหมดไปบ่อยนักนะดูมันทุกวันก็เครียดตายนะเหมือนแม่ไก่ก็ก้มดูไข่ทุกวันเมื่อไหร่ลูกไก่จะออกนะก็กังวลอยู่นั่นนะพระเจ้าบอกแม่ไก่ไม่มีฤทธานุภาพที่จะดลบันดาลว่าไก่ลูกไก่ของเราจงออกจากไข่ในวันนั้นวันนี้นะภิกขุก็ไม่มีฤทธานุภาพที่จะดลบันดาลว่าจิตของเราจงหลุดพ้นจากอาสวะในวันนั้นวันนี้โยมก็ไม่มีฤทธานุภาพอย่างนั้นแต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยมันมีเวลาที่เหมาะสมของมันที่เมื่อเราปฏิบัติไปถูกต้องไปทำไปเรื่อยๆเนี่ยจิตมันจะหลุดพ้นของมันเองนะตามเหตุตามปัจจัยนี่นะหน้าที่เราคือการสร้างเหตุความเพียรทำยังไงเราจะเพียรอยู่กับลมหายใจอยู่กับกายไม่ให้มีอกุศลเข้ามาสัมผัสแม้ปลายขนทรายไปสัมผัสนั่นน่ะพยากรณ์ตนเองเลยว่าปรินิพพานในทิฏฐธรรมแน่นอนนะพระเจ้าก็ให้หลักการไว้แล้วนะดังนั้นเราก็ความเพียรของเราที่เหลือเนี่ยก็เดินตามพระเจ้าอย่างเดียวเลยนะทำไปเรื่อยๆและพระเจ้าบอกทางเราหมดแล้วไงตรงไหนเราอินทรีย์ตรงนี้ยังอ่อนสมาธิอ่อนเอาอะไรมาเสริมเอาสุตตะมาเสริมนะศีลยังไม่ค่อยดีบกพร่องเอาอะไรมาเสริมเอาสุตตะเอาสมาธิมาเสริมนะยังฟุ้งซ่านยังมักโกรธเอาอะไรมาเสริมเอาสุตตะมาเสริมเอาสมาธิมาเสริมท่านบอกหมดเลยท่านไม่ให้เราตันน่ะไม่ให้เราจนตรอกเข้าใจไหมเราทำตรงนี้ไม่ได้โยกไปทำตรงโน้นทำตรงนี้โยกไปทำตรงโน้นอย่างเงี้ยมีทางออกหมดนะนั้นใครหาทางออกไม่ได้มาถามเดี๋ยวจะบอกทางให้นะไม่จนแต้มชีวิตนี้ไม่จนแต้มเราต้องพากันไปได้ไปกันให้หมดนะไปกันให้หมดนะห้ามหลุดนะนั่งรอบๆศาลานี่ห้ามหลุดนะใครผิวไม่ผ่องนี่เสียฟอร์มต้องเอาให้ได้ความสุขที่แท้จริงคืออะไรขอรับก็คือความสุขที่เราสามารถปล่อยวางความยึดถือทุกสิ่งทุกอย่างได้ถอนอุปทานถอนความยึดมั่นถือมั่นพระเจ้าบอกอะไรในโลกเนี้ยถ้าเรายึดเนี่ยทุกหมดเพราะสิ่งที่เรายึดมันจะมีการแปลเปลี่ยนมันไม่คงที่นะเวลาเรายึดเนี่ยเพราะเราชอบรสอร่อยของมันเราพอใจในรสอร่อยแต่เราไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เรากำลังพอใจในรสอร่อยมันกำลังเปลี่ยนแปลงและเดินไปสู่การแตกสลายการเสื่อมทุกจะเกิดขึ้น
เพราะการแปรปรวนของสิ่งที่เราพอใจที่เราชอบอยู่ดังนั้นถ้าเรามองเห็นมันล่วงหน้าด้วยการมีธรรมะของพระศาสดาเห็นมันล่วงหน้าแล้วเรารักเราชอบเราได้มาก็จริงแต่เรามองข้างหน้าว่าที่สุดมันก็เสื่อมไปเดี๋ยวเราก็เสียไปเป็นธรรมดาวันหนึ่งมันเสื่อมวันหนึ่งมันเสียไปเราก็มีปัญญารู้แล้วเราก็ทุกข์ไม่มากนะมันมีเครื่องมือในการดับทุกข์เนี่ยปัญญาในการถอนอุปทานนะการเข้าไปยึดต้องมันเห็นโทษของมันเห็นโทษมันล่วงหน้ามันยังไม่เป็นหรอกตอนเนี้ยนะแต่ข้างหน้ามันอาจจะเป็นนะเตือนตัวเองไว้ก่อนเรื่อยๆนี่คือการป้อนปัญญาเข้าไปเกิดมาชีวิตก็ไม่เหมือนกันแต่ก็มีสุขมีทุกข์เหมือนกันเนาะต้องกินต้องนอนต้องขับถ่ายนะบางทีเขาก็ไม่ได้มีงานการทำแบบเราอะแต่เขาก็มีงานแบบเขาทำไร่ทำนาทำสวนเลี้ยงสัตว์กันไปโยมคิดว่าเขามีสุขมีทุกข์บ้างไหมมีเหมือนเรานะเขาก็มีทุกข์เขาก็มีสุขเนี่ยแล้วโยมคิดว่าเขาอยากมีสุขเหมือนเราไหมอยากเนาะแล้วก็ไม่อยากมีทุกข์เหมือนเราเนาะเนี่ยจริงๆคนเราก็เกิดมาจะอยู่ในเมืองในป่าในบ้านนะอยู่ที่ไหนก็ตามบนโลกใบนี้ก็ล้วนรักสุขเกลียดทุกข์อยากเป็นอยู่ไม่อยากตายนี่พระเจ้าตรัสมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยรักสุขเกลียดทุกข์อยากเป็นอยู่ไม่อยากตายนะดังนั้นสุขที่แท้จริงคืออะไรพระศาสดาของเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่เกิดขึ้นมาบนโลกนะพระองค์เกิดในภพมนุษย์นี่นะแต่ก็ได้รับสุขมากมายเพราะเกิดในตระกูลกษัตริย์นะแต่ความสุขที่ทางโลกมองกันว่าเนี่ยสุขนะมีปราสาทราชวังมีอาหารการกินมีบริวารผมได้รับครบเลยแต่พระองค์ก็มองว่ามันยังไม่ใช่หนทางไม่ใช่สุขที่แท้จริงเพราะสุขต่างๆมันก็เกิดแล้วดับไปมันไม่แน่ยมกินอาหารอร่อยเสร็จแล้วมันก็หมดเนาะมันก็ดับเหมือนกันดูหนังฟังเพลงเพราะเดี๋ยวมันก็จืดมันก็ดับนะมันไม่มีอะไรถาวรสุขจากหูสุขจากตาสุขจากการได้กลิ่นการลิ้มรสสัมผัสทางกายนึกเรื่องสนุกนะก็มีความสุขนึกเรื่องไม่ดีก็เศร้านะมันก็เป็นอยู่อย่างนี้แล้วชีวิตเราก็เดินไปเรื่อยๆวันคืนล่วงไปเหลือกันอีกคนละกี่เดือนเนี่ยนับเดือนนะนับจนเดือนแล้วเหลือหน่อยนะหมดไปเดือนหนึ่งชักน้อยแล้วนะน้อยลงไปบางคนก็มีลูกนะมีลูกมีหลานได้ลูกเพิ่งโตขึ้นมาเนี่ยมันก็เพิ่งเห็นลูกนี้ใหม่ๆมันก็สดชื่นล่าเริงเหมือนเราตอนเด็กๆมันก็ฝันนะเรียนจบแล้วต้องทำงานต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เป็นไงพอจบมาแล้ว มาทำงานบางทีมันก็ไม่เป็นอย่างที่เราคิดไว้เนาะไม่เป็นอย่างที่เราคิดไว้เนี่ยชีวิตคนเราเนี่ยพระศาสดาบอกมันอนิจจังไม่แน่นอนไม่เที่ยงบางคนก็คิดว่าอย่างนี้แต่ก็เปลี่ยนแปลงไปนะบางคนก็พิการบ้างเจ็บป่วยบ้างตายไปซะก่อนบ้างนะพอที่สุดชีวิตเราไปเรื่อยๆก็เดินไปสู่เรียกว่าชราและมรณะใช่ไหมแก่และตายตกลงเราเกิดมาทำอะไรเนี่ยเกิดมาเพื่อเราตายนะเนี่ยแล้วก็มีอะไรกินไปวันๆแล้วก็ถึงเวลาก็ตายไปนะมีใครคิดจะแก้ปัญหาความตายไหมไม่ตายจะทำยังไงคิดนะ
ดีคิดออกไหมออกกำลังกายรักษาร่างกายให้เป็นปกตินี่คือวิธีพยายามไม่ให้แก่อ๋อนี่คือวิธีแก้ตายของเรานะ แต่ต้องตายไหมดูท่าจะต้องตาย สรุปแล้วนี่ยังไม่ใช่วิธีแก้ตายนะเนี่ยมันแค่ชะลอตายนะยืดเวลาพวกหมอเองก็เหมือนกันนะมันก็มีฉีดโน่นฉีดนี่เข้าไปนะยืดเวลาไปแต่ผลที่สุดไอ้พวกฉีดก็ตายเรียบหมดนะไอ้หมอเองที่ฉีดเขาก็ตายเหมือนกันนะ เนี่ยแหละอันนี้มันจะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งนะที่มันคิดนอกกรอบแบบพวกเรา พวกเราเนี่ยยังคิดอยู่ในกรอบทำมาหากินอยู่ไปวันหนึ่งรอตายนะประโยชน์น้อยมากเลยนะอีกพวกหนึ่งนี่เขาคิดนอกกรอบนะเขาคิดว่าไม่ตายนี่มันน่าจะมีนะแล้วทำยังไงจะไม่ตายพวกนี้ไม่ทำมาหากินแล้วพวกนี้ออกป่าเราต่างคนต่างคิดน่ะเราคิดนะมันก็เห็นกองไฟกันลองบูชาไฟดูสิเผื่อมันจะไม่ตาย เห็นดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ลองบ้าดวงจันทร์ดวงอาทิตย์สิเผื่อมันจะไม่ตายนะเห็นภูเขาใหญ่ๆหรือภูเขาศักดิ์สิทธิ์ว่ะป่าไม้ศักดิ์สิทธิ์เห็นลูกเจดีย์ก็สร้างไว้หรือเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์ก็ทำการไหว้การบูชาการบวงสรวงการอ้อนวอนอีกพวกก็เจอแม่น้ำเห็นน้ำมันพัดไปเดินลงน้ำดีกว่ากระแสน้ำมันจะพัดบาปกรรมลอยออกไปได้นี่ก็คิดกันไปแสวงหา บ้างก็บอกต้องทรมานตนเองให้ถึงที่สุดเลยน่าจะพ้นจากความตายมันก็เลยมีพวกไปนั่งบนน้ำเดินบนน้ำนอนบนน้ำบางพวกก็คิดว่ากินอาหารนี่มันก็ยังเป็นกิเลสอยู่นะกินอุจจาระเลยดีกว่าพวกนี้ก็กินอุจจาระนะอีกพวกหนึ่งก็ทำตัวเป็นชีเปลือยเป็นคนไร้มารยาทไม่สนใจอะไรลงก็จะเจอลัทธิแปลกๆพวกนี้ความเชื่อแปลกๆที่เขาเชื่อว่าอย่างเนี้ยแก้ตายได้เข้าถึงว่าไม่ตายบาปกรรมหมดถึงความบริสุทธิ์หลุดพ้นนะ ก็คิดกันไปตามภาษาพระพุทธเจ้าเราก็คิดเหมือนกันนะไม่ตายจะทำยังไงเนาะก็ทำตามพวกนี้เหมือนกันพระเจ้าเราเล่าให้ภาษาลิบุตรเนี่ยท่านก็กินขี้วัวขี้ควายเป็นอาหารกันลองดูสินั่งบนน้ำเดินบนน้ำนอนบนน้ำไม่ได้นะเอาบูชาน้ำมั่งเดินลงน้ำในเวลาเช้ากลางวันเย็นให้น้ำมันพัดบาปกรรมไปไม่สำเร็จก็ทำมาสารพัดก็เลยไม่เอาดีกว่าไม่ทำตามใครละคิดเองก็เลยนึกถึงการรู้ลมหายใจนั่งสมาธิทำจิตให้สงบแต่ท่านเคยนั่งมาแล้วท่านได้ความสุขจากการนั่งสมาธิท่านก็เราควรจะกลัวความสุขจากการนั่งสมาธิไหมเนี่ยแต่ก็มาพิจารณาว่าสุขอันเกิดจากสมาธิไม่ควรกลัวก็เลยลองทำเข้าไปใหม่มาเริ่มใหม่6 ปีหลังจากที่ทดลองทำตามปริพาชกทั้งหลายนะจะต้องมาอดอาหารทรมานร่างกายให้ถึงที่สุดกลั้นลมหายใจอดอาหารไม่อาบน้ำเป็นปีไม่ได้ไม่สำเร็จเลิกนะพระเจ้าก็ผอมลงเรื่อยนะพระเจ้าบอกท่านจะเดินไปปัสสาวะก็เซล้มพับลงเพราะความเป็นผู้มีอาหารน้อยคือทำแบบสุดๆไปเลย ผลที่สุดเนี่ยเลยมาเจริญอานาปานสติแล้วมาให้ควรดูถึงเหตุเกิดของความตายตายมันมาได้ยังไง
ผ้าเนี่ยมันจะหมดไปเนี่ยโยมผ้าผืนนี้มันจะสูญสลายไปเนี่ย มันต้องมีผ้ามาก่อนใช่ไหมถ้ามันไม่มีผ้ามันจะมีผ้าเสื่อมผ้าพังไหมไม่มีพระเจ้าก็มาไข้ควรโอ้ชรามรณะนี่มันมาจากการเกิดเนาะต้องมีเกิดก่อนพังจึงมีนะแล้วท่านก็นั่งไล่ทบทวนไปเลย เอ๊ะแล้วการเกิดมันมาจากอะไรว่ามันต้องมีที่เกิดกันสินะมันต้องมีที่ให้เกิด มันต้องมีตัวธาตุเอามาทำสิ่งเหล่านี้นะขึ้นมาท่านก็ไล่สาเหตุว่าเหตุของแก่และตายเนี่ยมาจากอะไรสาวไปเรื่อยๆเนี่ยจนไล่เป็นลำดับของการเกิดขึ้นแห่งธรรมชาติทั้งหลายคิดออกสายการเกิดอันนี้พระเจ้าเลือกนะธรรมชาติที่อาศัยกันและกันในการเกิดขึ้นและทำให้พระเจ้าเนี่ยเจอธรรมชาติที่มันมีเหมือนกันทุกคนในโลกธาตุนี้เลยถ้าเขามีอายตนะพวกเรานั่งในศาลาเนี่ยมีอายตนะทั้งหมดใช่ไหมมีใครมีไม่ครบไหมตาหูจมูกลิ้นกายใจมีครบนะ6 ช่องทางทุกคนมีอายตนะ6 ช่องทางครบอายตนะของทุกคนเนี่ยตาต้องสัมผัสรูปใช่ไหมหูต้องสัมผัสเสียงใช่ไหมมีใครตาสัมผัสเสียงได้ไหมไม่มีนะเหมือนกันมีมาตรฐานเดียวกันดังนั้นพระเจ้าบอกเลยตาต้องกระทบรูปหูต้องกระทบเสียงจมูกต้องดมกลิ่นลิ้นต้องลิ้มรสนะมีเหมือนกันทุกคนพอกระทบแล้วทุกคนมีใจไหมมีใช่ไหมทุกคนรู้สึกว่าเรามีจิตมีใจอยู่นะเวลาหูได้ยินเสียงนินทามาหูมันก็โกรธไม่เป็นนะแต่ใจมันโกรธเป็นนะใจมันโกรธทุกคนจะรู้ว่าเฮ้ยเรามีใจนี่ว่านะได้ยินเสียงสรรเสริญมานะเราก็ดีใจชื่นใจนะเนี่ยเราจะรู้ว่าเรามีใจดังนั้นทุกคนมีอายตนะมีผัสสะหรือสัมผัสทางตาทางหูจมูกลิ้นกายใจนะเวลาสัมผัสแล้วโยมเคยสังเกตไหมว่าสัมผัสกระทบมาเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นจมูกได้กลิ่นอุจจาระมาชอบไหมไม่ชอบถ้ากำลังหิวจมูกได้กลิ่นอาหารมาชอบไหมชอบแล้วมันก็เป็นแค่กลิ่นลอยมากระทบจมูกทำไมใจมันเกิดชอบไม่ชอบใช่ไหมดังนั้นผัสสะกระทบปุ๊บนี่เกิดอะไรขึ้นพระเจ้าเรียกเวทนาคือความรู้สึกพอใจไม่พอใจหรือบางทีเฉยๆ3 อันสุขเวทนาทุกขเวทนาอทุกขมสุขเวทนาไม่ทุกข์ไม่สุขโยมมีครบไหมโยมมีครบไหมทำไมเหมือนกันนะนะเราเริ่มเจอธรรมชาติที่เหมือนกันทุกคนแล้วมันก็แปลกนะพระเจ้าบัญญัติอะไรมาเนี่ยท่านบอกเนี่ยตรวจสอบได้เป็นปัจจตังรู้เฉพาะตนได้มันนะแล้วโยมว่าคนรวยมีเหมือนเราไหมคนจนมีเหมือนเราไหมฝรั่งมีเหมือนเราไหมรู้ได้ไงไม่เคยเป็นฝรั่งก็มันเป็นมนุษย์นะมันเป็นมนุษย์มันมีอายนะเหมือนเรามันต้องเหมือนสินะโยมว่าถ้าเข้าไปในป่าพวกที่กราบไหว้บูชาไฟบูชาน้ำมันจะมีสุขทุกข์เหมือนเราไหมหิวก็อยากกินได้กินอาหารก็ชอบนะจะมีเหมือนเราเลยดังนั้นใครในโลกจะนับถือความเชื่อใดก็ตามสิ่งที่มีเหมือนกันหมดนะนี่เรากำลังเจอสิ่งที่มีเหมือนกันเป็นมาตรฐานเดียวกันไม่ว่าใครจะเป็นแบบไหนก็ตามนะฝรั่งมังค่าจีนไทยลาวแขกเหมือนกันหมดเลยเป็นเรื่องน่าแปลกนะเนี่ยความรู้นี่ไม่มีในที่ไหนในโลกนะพระเจ้าบอกท่านเป็นคนเจอคนแรกแต่เวลาเจอแล้วบอกเราเนี่ยเราก็รู้ตามได้นะแต่ให้คิดเองคิดออกไหมคิดไม่ออกนะ
ให้คิดเองคิดไม่ออกนะแต่คนคิดคนแรกนี่ไม่ธรรมดานะทีนี้เวลาพอใจไม่พอใจขึ้นแล้วเนี่ยเกิดอะไรตามมาอีกนึกออกไหมได้กลิ่นอาหารมาพอใจอยากกินไหมอยากกินนะอยากชิมอยากสักหน่อยนะ หรือเขาบอกว่าส้มตำร้านนี้อร่อยอยากไปลองนะได้ชักอยากไปลองนะเข้าท่าเหมือนกันเรียกว่าตัณหาความอยากเกิดขึ้นแล้วพอเราพอใจเรื่องใดปุ๊บความอยากจะเกิดขึ้นโยมว่ามีในทุกคนไหมมีนะเริ่มแปลกไปไหมอายตนะก็เหมือนกันผัสสะก็เหมือนกันเวทนาก็เหมือนกันตัณหาก็เหมือนกันแล้วไล่ลำดับด้วยนะไอ้นี่จะต้องมีก่อนไอ้นี่จะมีตามมาไอ้นี่จะมีตามมาไอ้นี่จะมีตามมาใช่ไหมแสดงว่าความอยากไม่อยากมีในทุกคนเลยนะใครเหยียบอุจจาระขึ้นไปในรถนี่เป็นยังไงโอ้โหกินหึมทั้งรถเลยไล่เราเองไปเช็ดเลยนะไปล้างซะเกิดไม่อยากขึ้นแล้วไม่อยากทนกลิ่นนั้นต่อใช่ไหมเนี่ยความไม่อยากเกิดขึ้นอยากไม่อยากเกิดขึ้นเนี่ยนะตอนนี้ธรรมชาติพวกนี้ที่มีในเราแล้วก็มีในแต่ละคนเนี่ยอันเป็นไปในปัจจุบันเนี่ยโยมว่าคนที่มันตายไปแล้วล่วงไปแล้วเนี่ยปู่เราทวดเรามีเหมือนเราไหมมีนะแล้วลูกเราหลานเราที่จะเกิดมาในอนาคตมันจะมีเหมือนเราไหมหรือมันเกิดมานิ่งเฉยไม่สุขไม่ทุกข์เลยไม่มีความอยากเลยเกิดมานิ่งไอ้นี่มันต้องมีเหมือนเรานะอันนี้เรียกว่าญาณอย่างรู้นะเนี่ยยอมประเมินได้เลยประเมินไปในอนาคตย้อนไปในอดีตถ้าเกิดมาเนี่ยมันจะมีตาหูจมูกลิ้นกายใจเหมือนเราเนี่ยไม่ใช่เกิดมาเป็นท่อนไม้มาเฮ้ยมายังไงวะเนี่ยนะมันจะมีอายตนะเหมือนเรานะเมื่อมีอายตนะก็จะมีผัสสะมีเวทนามีตัณหาเหมือนเรานี่แหละมีความยึดเหมือนเรานะพอเรายึดนี่ผ้าเราเนี่ยใครขโมยผ้าเรานี่เป็นเรื่องนะใช่ไหมพอยึดรถเราเนี่ยใครขโมยรถเราเป็นเรื่องเนี่ยนะใช่ไหมเกิดการตนีหวงกั้นมีเรื่องราวเกิดจากการหวงกั้นเหมือนกันหมดเลยเนาะคนป่าก็มีนะคนป่าไม่มีรถลาม้าช้างแต่หาอาหารมาได้ใครขโมยอาหารไปเอาละตีกันนะเนี่ยมันก็เกิดการหวงแหนตนีหวงกั้นขึ้น ธรรมชาติเนี่ยที่มันอาศัยกันเกิดขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยพระพุทธเจ้าก็มีศัพท์เฉพาะเรียกว่าธรรมชาติที่อาศัยกันและกันในการเกิดขึ้นหรือเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทมันเป็นธรรมชาติที่อาศัยกันเกิดขึ้นแล้วมันจะเป็นลำดับอย่างนี้ด้วยนะไม่ใช่อันท้ายมาเกิดก่อนนะอันนี้ไปอันก่อนไปเกิดทีหลังไม่มีเลยนะมันจะเรียงลำดับอย่างนี้ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย จากตัณหาไปอุปาทานพระเจ้าก็สังเกตอีกซึ่งสิ่งเหล่านี้มันอยู่ในใจของเราหมดเลยอยู่ในจิตในใจเราหมดเลยจากความอยากไปความยึดเนี่ยพระเจ้าอธิบายอาการจิตมีใครคิดว่ามันธรรมดาแล้วก็ผมก็คิดออกไม่เห็นต้องรอพระเจ้าเลยเอาใครคิดออกมั่งมี9อาการนึกสิจากความอยากไปความยึดมีอะไรบ้างนึกออกไหมเห็นไหมคิดเองคิดยากนะ ไม่ง่ายเพราะจิตคนเราเปลี่ยนเลยปั๊บไปเนี่ยนะพระเจ้าบอกจากตัณหาจะมีการแสวงหามีการได้ลงใจรักกำหนัดด้วยความพอใจเสียดมัวเมาจับอกจับใจตระหนี่หวงกั้นเรื่องราวเกิดจากการหวงกั้นมีอาการจิตอีก9อาการซึ่งบอกมาปุ๊บเนี่ยมีในทุกคนเลยนะตระหนี่มีไหมมีรักจับอกจับใจมีไหม
มีนะมีหมดเลยโยมนั่งดูแคตตาล็อกนั่งดูนิตยสารโอ้กระเป๋าร้านนี้มันสวยเนาะนะพอตาสัมผัสรูปปุ๊บเกิดความพอใจอยากได้พออยากได้ปุ๊บแสวงหาไหมแสวงหาโยมก็ไปละเสาร์อาทิตย์นี้หยุดงาน เอาสักหน่อยนะก็ไปเดินห้างนะก็ไปเดินห้างต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กหาไอ้ร้านนี้มันอยู่ไหนวะนี่เรียกแสวงหาพอเจอปุ๊บก็ราคาเท่าไหร่อ๋อเท่านี้จ่ายตังค์ซื้อมาปุ๊บพระเจ้าเรียกการได้ลาภาลาภนะเมื่อมีการแสวงหาจะมีการได้ที่จะได้มาแบบไหนได้มาแบบเป็นธรรมหรือไม่เป็นธรรมถ้าเป็นธรรมก็จ่ายตังค์ซื้อไม่เป็นธรรมก็เขาเผลอก็แฟบ นะคว้ามาเลยนะอันนี้ไม่เป็นธรรมนะมีการได้เพราะความอยากบางคนไม่ใช่แค่ขโมยนะฆ่าเขาว่าเอาจริงไหมทุบไม้ทุบเขาแล้วก็ชิงกระเป๋าไปเลยนะพวกฉกชิงวิ่งราวต่างๆเยอะแยะใช่ไหมมาจากตัณหาทั้งนั้นใช่ไหมอยากเห็นนะตัณหาปุ๊บมีการแสวงหา จะแสวงหาแบบไหนเป็นธรรมไม่เป็นธรรมใช่ไหมพอแสวงหาก็มีการได้มาละได้ปุ๊บลงใจรักเอาไปของฉันแล้วนะอย่างว่าจ่ายตังค์ซื้อกระเป๋าฉันปรุงใจรักนะกำหนัดด้วยความพอใจโยมก็เอามาเช็ดถูดูแลอย่างดีเลยนะถ้าได้รถมาก็เช็ดถูดูแลนะปรุงใจรักนะกำหนัดด้วยความพอใจนะสยบมัวเมาโยมก็หิ้วกระเป๋าไปออกงานทุกงานเลยไปที่ทำงานออกงานออกเพื่อนเจอก็โอ้โหวันนี้เปลี่ยนกระเป๋าใหม่นึงเหมาะกับเธอมากเลย เยี่ยมเลยนะเราก็รู้สึกจับอกจับใจไหมโอ้ภูมิใจจับอกจับใจแหมฉันเลือกไม่ผิดเลยโอ้มันดีจริงๆนะเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ารถลาอะไรต่ออะไรทุกอย่างเลยโยมนะเนี่ย นั่นเราก็จะเพลิดเพลินสยบมัวเมาจับอกจับใจพอจับอกจับใจตะหนีแล้วเนี่ยใครจะยืมจะสูญจะเสียจะหายไม่ยอมนะเนี่ยนะเริ่มหวงนะเฮ้ยมันดีว่ะนะโยมก็เริ่มตะหนีนะพอตะหนีปุ๊บจะมีอาการหวงกั้นอาการหวงกั้นโยมก็จะระมัดระวังนะเปียกน้ำก็ไม่ได้โดนนั่นโน่นนี่ก็ไม่ได้ต้องระมัดระวังรถก็มีรอยขีดข่วนไม่ได้นะดูแลอย่างดีเลยนะเกิดการหวงกั้นนะหาที่เก็บที่อะไรนะใส่ตู้ใส่อะไรอย่างดีนะหวงกั้น และมีเรื่องราวเกิดจากการหวงกั้นเกิดมีคนมาขโมยไปหรือว่าพี่น้องมาขอยืมโยมไม่ให้ยืมแล้วเขามางัดตู้เอาไปเอาแล้วทีนี้แล้วทะเลาะกันแล้วใช่ไหมเกิดการทะเลาะกันเกิดการทะเลาะการวิวาทนะการแข่งแย่งการใช้อาวุธมีคมไม่มีคมนะเกิดการทำร้ายกันด้วยก้อนดินท่อนไม้บาปอกุศลเป็นอเนกก็เกิดขึ้นเนี่ยพระศาสดาบรรยายมาเหตุเกิดของการทะเลาะเบาแผงเหตุเกิดของทุกข์พอทะเลาะกันเจ็บตัวทุกข์ไหมทุกข์นะหัวแตกเลือดตกยางออกมาทุกข์นะเนี่ยทุกข์เกิดขึ้นนะธรรมชาติเหล่านี้เป็นธรรมชาติที่พระเจ้าคิดออกเองด้วยปัญญาอันยิ่งนะจากความสงบ
ท่านทำจิตให้สงบแล้วค่อยๆไข้ควรและการคิดตรงนี้ออกเนี่ยเป็นเหตุให้เอาชนะความตายได้นะเอาชนะความตาย ไม่ต้องตายอีกต่อไปการไม่ต้องตายอีกต่อไปเนี่ยไม่ได้ทำให้ของที่มันต้องตายไม่ตายแต่พระพุทธเจ้าเนี่ยมองไปแล้วเนี่ยรู้ว่าเราทั้งหลายกำลังเป็นผู้หลงกำลังยึดในสิ่งที่ผิดที่ไม่ใช่ของเรานะเรากำลังยึดในสิ่งที่ไม่ใช่ของเราและกำลังจะพยายามให้สิ่งที่ไม่ใช่ของเราเนี่ยไม่ตายทั้งที่มันเป็นของแก่เจ็บตายนี่ไงตรงเนี้ย ก็เลยต้องสร้างปัญญาให้เราใหม่ดังนั้นพวกเราจะคิดว่าตาเป็นของเราหูเป็นของเราจมูกลิ้นกายใจเป็นของเราทั้งสิ้นเลยนะแต่พระเจ้าบอกไม่ใช่เพราะอะไรเพราะสิ่งเหล่านี้โยมทำให้มันอยู่ในบังคับบัญชาของเราไม่ได้เราบอกว่าใจเป็นของเราโยมลองเอาใจมาอยู่กับที่เดียวสิเอาใจมารู้ลมหายใจเข้าออกพอใจรู้ลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกบอกใจอย่าไปไหนนะมันไปไหมไปไม่เหลือหรอกแป๊บไปดึงมันกลับมาใหม่รู้ใหม่บอกอย่าไปไหนนะอยู่นี่นะขู่มันกันแล้วปลอบมันกันแล้วพูดกับมันดีๆกันแล้วมันก็แป๊บไปมันไม่ได้เชื่อเรานะก็แสดงว่าใจไม่ใช่ของเรานะเนี่ยเรากำลังเข้าใจผิดเรากำลังหลงผิดนะคิดว่าใจเป็นเรานะดังนั้นนะการเอาชนะความตายได้เนี่ยต้องเข้ามาศึกษาว่าตกลงแล้วตัวเราจริงๆคืออะไรเนี่ยและถ้าเราเนี่ยชัดตรงนี้แล้วเนี่ยเราจะเข้าใจเลยว่าชาติหน้ามีชาตินี้มีชาติก่อนมีโดยไม่ต้องมีญาณอย่างรู้นะโดยใช้ญาณในปัจจุบันเนี่ยนะความรู้ในปฏิจจสมุปบาทเนี่ยทีนี้คนจะเชื่อว่าชาตินี้ชาติหน้ามีได้จริงๆเนี่ย โยมต้องเข้าใจพื้นฐานก่อนเหมือนโยมจะแก้สมการได้โยมต้องเรียนบวกลบคูณหารมาก่อนนะนั้นถ้าโยมไม่เข้าใจพื้นฐานตรงนี้ปุ๊บเนี่ยโยมจะไม่เข้าใจว่าชาตินี้ชาติหน้ามันมาได้ยังไงนี่พื้นฐานที่โยมต้องเข้าใจคือคำว่าสักกายะความถือว่าตัวเราของเราความที่สัตว์ทั้งหลายเนี่ยถือว่านี้คือเราเนี่ยมีอะไรบ้างโยมว่าเรามีอะไรบ้างในลองบอกสิเรามีอะไรความเป็นเราเนี่ยอยู่ตรงไหนมีกี่อย่างได้ออกไหมนึกไม่ออกนะมันอยู่กับตัวเรานะตาเป็นโยมไหมตาของเราไหมใช่ไหมใช่นะนี่ไงได้หนึ่งอย่างแล้วหูของโยมไหมไม่ใช่ของนั้นขอหูมาหน่อยนะเดี๋ยวไอ้ของฉันนะตัดไปทำไมนะนี่ไงหูของเราจมูกของเราไหมลิ้นของเราไหมกายของเราไหมเห็นนะตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราไหมของเราเองนะเวลาใจทุกข์นะโยมฉันทุกข์ใจใช่ไหมเห็นนะฉันสุขใจใจฉันนะเห็นนะเนี่ย เพราะเราไม่เคยมาสังเกตความเป็นเราอย่างชัดเจนถูกต้องและศึกษาให้ละเอียดจริงๆว่าให้เรานี่มันอะไรเราต้องให้ควรให้เราก้อนกายเนี่ยเราก้อนกายมี5 อายตนะตาหูจมูกลิ้นกายและความเป็นเราไม่ได้หมดที่ก้อนกายจริงไหมมีใจอีกใช่ไหมใจอย่างเดียวหรือเปล่านามธรรมที่เป็นเราเมื่อกี้อาตมาถามโยมว่าโยมเคยมีสุขไหมโยมบอกมีทุกข์ไหมโยมบอกมีก็แสดงว่านี่เป็นอีกอันหนึ่ง
สุขทุกข์ก็เป็นเราใช่ไหมสุขทุกข์ก็เป็นเรานะธรรมชาติอีกอันหนึ่งนึกออกไหมมีอะไรอีกสองอย่างอีกสองอย่างนึกออกไหมเห็นไหมว่าขนาดสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยนะแล้วบอกให้สรุปว่าสิ่งที่เรามีอยู่มีอะไรมันไม่ออกนะความจำมีไหมเห็นไหมเพิ่งนึกได้เห็นไหมอันนี้ถามในศาลาเนี่ยนึกไม่ออกนะมีอยู่ในตัวเองนึกไม่ออกหรอกแต่พอบอกใช่เว้ยมีโยมมีความจำได้ไหมรู้ไหมมีทำไมเมื่อกี้นึกไม่ออกไม่เคยใช้ปัญญาไข้ควรใช่ไหมนี่แหละปัญญาที่ต้องมาสำรวจตัวเองนั้นมนุษย์เราเนี่ยสำรวจตัวเองน้อยมากรู้กันทุกเรื่องนะร้านอาหารไหนอะไรนะเที่ยวที่ไหนจะดีรู้มันหมดเลยแต่ตัวฉันมีอะไรบ้างไม่รู้นะนี่พระพุทธเจ้ากำลังสอนให้เราเรียนรู้จักตัวเองนะแล้วเรารู้จักคนอื่นดีเลยนะไอ้คนนี้เหรอมันชอบนินทาไอ้คนนี้เหรอมันชอบอย่างนั้นไอ้คนนี้นิสัยแต่ตัวเราเองนิสัยไงไม่รู้ใช่ไหมรู้คนอื่นมันหมดนะแล้วก็นินทาคนอื่นมันหมดเลยไอ้คนนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้แต่ตัวเองเป็นยังไงไม่เคยสำรวจเลยพระเจ้าให้สำรวจตัวเองว่าเราเนี่ยมีชีวิตอยู่ประจำวันเนี่ยด้วยจิตพยาบาทหรือจิตเปลี่ยนเปลี่ยนนะหรือจิตที่เป็นอุเบกขาอย่างนี้เนี่ยเราต้องศึกษาตัวเราเอง ทีนี้เราเริ่มรู้ธรรมชาติแล้วละรูปกายมีใจมีเวทนาคือสุขทุกข์มีความจำได้หมายรู้เหลืออีกอย่างหนึ่งคืออะไรนึกออกไหมเหลืออีกอย่างหนึ่งเรื่องอะไรนะนึกออกไหมสังขารการปรุงแต่งความปรุงแต่งเคยปรุงไปในอนาคตเมื่อคิดอนาคตนะเคยใช่ไหมเห็นไหมว่าโยมสรุปเรื่องของตัวเองไม่ได้เริ่มรู้อย่างว่าพระเจ้าเนี่ยฉลาดเห็นไหมฉลาดในเรื่องของความเป็นตัวเราของเราแล้วพอพระเจ้าบอกมาธรรมชาติเนี่ยเราก็มีแต่เราสรุปไม่ได้พระเจ้าจึงสรุปว่าความที่สัตว์คือผู้ยึดติดพวกเราทุกคนเนี่ยถูกเรียกว่าสัตว์ไม่ใช่แค่หมูหมากาไก่นะเทวดาก็เป็นสัตว์มนุษย์เป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นสัตว์ถูกเรียกว่าสัตว์แปลสัตว์แปลว่าผู้ยึดติดมันมีสิ่งหนึ่งกำลังมายึดติดธรรมชาติ5ธรรมชาติเนี่ยเรากำลังยึดติดร่างกายเนี่ยว่าเป็นเรากำลังยึดติดว่าใจเป็นเรากำลังยึดติดว่าสุขทุกข์เป็นเราความจำได้หมายรู้เป็นเราเนี่ยฉันจำได้เธอจำได้ไหมเห็นไหมมีฉันมีเธอเนี่ยเรากำลังคิดว่าความปรุงแต่งเป็นเรา มี5ธรรมชาติสังเกตดีๆนะโยมต้องชัดนะว่าอันนี้มีจริงและเรายึดจริงนะไม่งั้นโยมจะไม่ชัดว่าชาตินี้ชาติหน้ามีได้ยังไงนี่กำลังเรียนบวกลบคูณหารนะกำลังเรียนชั้นประถมนะเริ่มรู้จักละความเป็นเรามี5ธรรมชาติทีนี้ใน5ธรรมชาตินี้มันทำงานกันยังไงเริ่มยากขึ้นอีกนิดหนึ่งมันทำงานยังไงตอบได้ไหมไม่ได้เห็นไหมเรารู้ทุกเรื่องจริงนะแต่เรื่องของเราไม่รู้นะโยมที่หาวิธีแก้ตายรู้ไหมไม่รู้นี่จะได้ว่าหาไม่ถูกวิธีนะหาไม่ถูกวิธียากเหมือนกันนะแต่นี้พระเจ้าจะให้รู้วิธีว่าไอ้5ตัวเนี่ยเราก็ยึดว่ามันเป็นเราละเรารู้แล้วอันนี้ก็ฉันนี่ก็ฉันและไอ้5ตัวนี้มันทำงานกันยังไงพระเจ้าก็เลยหาวิธีเรียนรู้มันจะรู้ได้ยังไงพระเจ้าก็เลยเอาใจเนี่ย มาตั้งอยู่กับกายเฉยๆเอาใจมาตั้งอยู่กับกายรู้ลมหายใจเข้าออกเข้าออกเข้าออกสักพักหนึ่งนะโยมลองเอาใจมาอยู่กับลมหายใจนาทีเดียวอาตมาให้ลองนะเริ่ม1 นาทีรู้ลมหายใจเข้าออกนะ
ใจอยู่กับลม1 นาทีอยู่ตลอดนะไม่อยู่ใช่ไหมโอ้ยอมรับโดยดุษฎีนะเขาโยมอยู่ไหมอยู่ตลอดไหมไม่ตลอดใจอยู่กับลมไม่ตลอดเวลามันไม่อยู่กับลมเนี่ยมันไปไหนบ้างใจโยมไปไหนบ้างไปคิดนะคิดใช่ไหมคิดของโยมคิดไหมหลุดไปคิดแล้วถ้าโยมนั่งนานๆเนี่ยนะโยมดูไปเรื่อยๆนั่งนานๆปุ๊บจะเห็นนะมันไปคิดอะไรบ้างมันจะไปคิดเรื่องอดีตบ้างปันตานุทิฏฐิมันจะไปปรุงเรื่องอนาคตบ้างเรื่องอปรันตานุทิฏฐิความเห็นปารภขันธ์ในเบื้องปลายความเห็นปารภขันธ์ในเบื้องต้นบางทีมันจะไปนึกแล้วก็เกิดสุขทุกข์บ้างเนี่ยพระเจ้าก็เลยสรุปการทำงานของธรรมชาติที่เรายึดเนี่ย5 ตัวเนี่ยว่า1 ตัวจะไปตั้งอาศัยใน4 ตัว ไปรับรู้มันจะมีใจที่เคลื่อนไปไปรับรู้ลมบ้างรับรู้ความจำได้หมายรู้เดี๋ยวกลับมารู้ลมเดี๋ยวกลับไปปรุงแต่งเดี๋ยวกลับมารู้ลมเดี๋ยวกลับไปรู้สุขทุกข์พระเจ้าสรุปได้ว่าวิญญาณหรือจิตเราเนี่ยจะวนอยู่ใน4 ธรรมธาตุนี้อันนี้เราต้องตรวจสอบนะต้องนั่งดูเรื่อยๆดูแล้วเราจะเห็นทีนี้เรารู้จักแล้วว่าความที่เรายึดว่าเป็นเราเนี่ยใจเป็นเรากายเป็นเรานามธรรมอีก3 ตัวก็เป็นเรามันจะทำงานกันอย่างนี้ใจจะออกไปรู้นี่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 สังเกตไหมขณะที่ใจรู้ลมหายใจแล้วหลุดไปคิดเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่าตอนนั้นเนี่ยใจไม่ได้ตั้งอยู่ในกายแล้วนะใจไปตั้งอยู่ในธรรมธาตุที่เป็นนามธรรมตรงนั้นแล้วเรียกสัญญาขันธ์นะเสี้ยววินาทีนั้นน่ะร่างกายไม่มีจิตวิญญาณคลองนะนี่แต่มันยังมีอุปทานในกายอยู่มันก็กลับมาไปกลับมาไปอย่างนี้นะทีนี้เวลานี่ขนาดเรารู้สึกตัวนะไม่ได้หลับใช่ไหมไม่ได้หลับเวลาเราหลับมันไปมั้ยใจไปมันไปฝันนะมีใครในสลานไม่เคยฝันเลยไม่มีทุกคนมีเหมือนกันหมดคนฝันที่ว่าฝันเนี่ยทุกคนรู้จักใจมันไปเที่ยวไปรู้แสดงว่าใจนี้ไม่สนใจนะไม่สนใจเลยเราจะหลับมันก็ไปเราจะตื่นมันก็ไปเวลาโยมป่วยโยมว่าใจมันไปไหมไปเรานอนป่วยอยู่บนเตียงใจมันก็ไปของมันคิดโน่นคิดนี่ใจไม่สนใจว่าร่างกายจะเจ็บจะป่วยจะหลับจะเป็นจะตายไม่สนใจฉันก็เกิดดับไปตามภาษาของฉันนี่แหละนะมีมามีไปผู้เจ้าเรียกการมากันไปการมากันไปนะทีนี้เราชัดแล้วว่าความเป็นเรามีอะไรบ้างและความเป็นเราอะไรที่ไปตั้งในอะไรนะตรงนี้ว่าร่างกายเราจึงเป็นเพียงแค่1 ธาตุที่ใจมาตั้งถูกต้องไหมแต่ใจไปตั้งต้อง4 ธาตุใจไปรับรู้4 ธาตุดังนั้นธาตุอะไรเป็นผู้ที่วิ่งไปรับรู้ธาตุอื่นๆคือใจถูกต้องไหมหรือวิญญาณของเราใจหรือวิญญาณเป็นตัวเคลื่อนไปตั้งตรงนั้นตรงนี้นะรู้กระบวนการทำงานของความเป็นเราให้ดีนะความเป็นเราทั้งหมดเนี่ยพระเจ้าเรียกสักกายะหรือสักกายันตะความถือว่าตัวเราของเรานะนี่เรากำลังมาเรียนรู้กระบวนการความเป็นเราให้ชัดเจนทีนี้ลึกลงไปอีกเมื่อกี้โยมก็รู้แล้วว่า
ป่วยนอนบนเตียง หรือหลับอยู่ใจก็ยังทำงานอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมโยมว่าเวลาโยมใกล้ตายและกายมันพังผู้ยึดติดยังยึดใจอยู่ไหมยังยึดอยู่ยังยึดใจอยู่นะยังไม่ได้ไปไหนยังไม่ได้ปล่อยวางฉันไม่เอาละใจนะยังยึดอยู่ดังนั้นเวลากายโยมตายแตกทำลายเนี่ยปึ้งโยมว่าความเป็นเรายังอยู่ในนามธรรมอีก4ตัวไหมน่าจะยังอยู่ใช่ไหมน่าจะยังอยู่คิดไม่ออกก็ประเมินสันนิษฐานเอาละเดาๆว่าน่าจะยังอยู่นะไม่งั้นใจกูจะไปไหนใช่ไหมเนี่ยเราว่าใจมันต้องยังอยู่เว้ยเพราะเรายังไม่ได้สร้างเหตุอะไรเพื่อการปล่อยวางมันเลยจริงไหมเหมือนกายนะเราก็ไม่ได้สร้างเหตุอะไรเพื่อการปล่อยวางกายแล้วเวลากายเจ็บกายป่วยกายเป็นเราจะเกิดความทุกข์ใช่ไหมเราหวงแหนร่างกายเรา เหมือนกันดังนั้นพอกายพังพวกเนี่ยความเป็นเรายังอยู่ในจิตนะจิตก็ยังเหมือนเดิมจริงไหมเหมือนกับเรานอนป่วยหรือนอนหลับมันก็ยังฝันมันก็ไปเกิดตรงนั้นตรงนี้พระเจ้าบอกเลยว่าเมื่อกายแตกทำลายเนี่ยสัตว์จะยังอัตภาพให้เป็นไปตามอารมณ์นั้นอารมณ์คือการที่โยมเนี่ยกำลังคิดอะไรโยมคิดอะไรเนี่ยโยมมีอารมณ์นั้นจริงไหมนั่นน่ะสัตว์คือผู้ยึดติดเนี่ยใครไม่รู้กำลังมายึดติดร่างกายเนี่ยว่าอันนี้ของฉันนะมันก็ยึดติดใจด้วยและใจไปตั้งตรงไหนพระเจ้าบอกสัตว์จะได้อัตภาพคือร่างกายใหม่เนี่ยเป็นไปตามอารมณ์นั้นอันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งอบุญก็ดีซึ่งบุญอบุญเนี่ยพระเจ้าก็แบ่งอารมณ์ออกเป็นอะไรถ้าอารมณ์ที่เป็นอกุศลฆ่าสัตว์ลักทรัพย์เนี่ยโยมอยากไปตกปลาอยากไปยิงนกคิดไหมคิดความคิดแบบเนี้ยอยากไปขโมยอยากพูดโกหกนะอยากพูดคำหยาบอยากพูดยุยงให้เขาแตกกันมีคิดทั้งนั้นใช่ไหมคิดก่อนความคิดพวกเนี้ยเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณอารมณ์พวกนี้เป็นอกุศลกรรมบท10นะจะยังสัตว์คือผู้ยึดติดให้ได้อัตภาพนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยพระเจ้าบอกท่านมีมหากรรมวิพังค์ญาณในการจำแนกกรรมอย่างละเอียดว่ากรรมที่เปรียบเหมือนผืนนาเนี่ยผืนนาไหนเป็นผืนนาเลวผืนนาปานกลางผืนนาดีถ้าโยมได้สมาธินะพระเจ้าบอกนี่ผืนนาดีโยมก็จะได้อัตภาพเทวดานะมนุษย์เทวดาโยมคิดเรื่องดีเรื่องกุศลเรื่องไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่คำหยาบไม่พูดคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียดไม่โลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นไม่พยาบาทไม่มีมิจฉาทิฏฐิพระพุทธเจ้าบอกอารมณ์เหล่านี้จะยังสัตว์ให้ได้อัตภาพเป็นมนุษย์หรือเทวดาดังนั้นเกิดมีแน่เพราะเรายังยึดใจอยู่แต่จะเกิดเป็นอะไรพระพุทธเจ้าจะทราบแต่เราจะไม่ทราบแต่ได้เกิดแน่เพราะอุปทานความยึดในใจยังมีอยู่เนี่ยอันนี้เราจะรู้เลยว่าชาติหน้ามีแน่นอนพอกายพังเนี่ยเกิดแน่เลยวะนะเพราะเรายังยึดใจอยู่อันนี้เป็นปัจจตังเลยเห็นไหมพวกปริพาชกบางคนเนี่ยเขามองไม่เห็นถึงใจเนี่ยเขามองแต่ร่างกายอย่างเดียวเขาจะบัญญัติวิธีดับกรรมคืออะไรวิธีดับกรรมของเขาเนี่ยคือยืนนิ่งๆนะยืนเฉยๆนิโครนาถบุตรบอกว่ายืนเฉยๆอย่าก้าวขาไปนะอย่าก้าวถอยกลับชื่อว่าไม่ได้ทำกรรมไม่มีการมาการไปจากร่างกายพอไม่ได้ทำกรรมทำความเพียรเผากิเลสอย่างเงี้ยกรรมจะหมดไปนะเป็นไปได้ไหมพระพุทธเจ้าไม่เชื่อเพราะว่าขณะที่ยืนนิ่งๆเผากิเลสอยู่เนี่ยใจเคลื่อนไหมเคลื่อนขณะเรานั่งเฉยๆใจยังเคลื่อนเลยนะเหมือนกันหลักการเดียวกัน
ใครไม่เชื่อลองยืนดูก็ได้นะแล้วยืนนิ่งๆแล้วใจเคลื่อนไหมนะเคลื่อนไม่เหลือหรอกเนี่ยดังนั้นนี่ความละเอียดของพวกปริพาชกต่างๆเนี่ยไม่เท่าพระพุทธเจ้ามองความเป็นเราไม่ครบเห็นไหมก็เลยบัญญัติกรรมทางกายหนักที่สุดแล้ววิธีดับกรรมก็คือเอากายนิ่งๆอย่าให้กายขยับนะนั้นถ้าใครเชื่อความเห็นของนิครนก็ไปยืนนิ่งๆในการดับกรรมนะท่านนี้พระเจ้าก็เลยอธิบายเรื่องกรรมให้ทราบอยากพ้นกรรมไหมอยากไหมอยากไม่รู้จักแต่อยากนะรู้จักไหมกรรมคืออะไรกรรมมือไม่ใช่กรรมมือนะอยากพ้นกรรมไหมโยมข้างหลังอยากพ้นกรรมไหมอยากแล้วรู้จักมันไหมไม่รู้จักกรรมแต่อยากพ้นกรรมว่ะเราเหมือนกันนะกรรมคืออะไรทราบไหมไม่ทราบเนี่ยคือทุกข์ใช่ไหมกรรมเหรอทุกข์เป็นหนึ่งในกรรมแต่ยังไม่ใช่ทั้งหมดมีอีกนะการกระทำเหรอมันต้องการกระทำของอะไรนะการกระทำของอะไรอีกนะเราไม่รู้จักกรรมนะแต่เราอยากพ้นกรรมเหมือนพระเจ้าบอกว่ามีบุรุษคนหนึ่งอยากเจอหญิงงามในเมืองนี้โยมมาเมืองปทุมไม่อยากเจอหญิงงามนะอีกคนก็ถามเลยหญิงงามที่ท่านอยากเจอเนี่ยหน้าตายังไงไม่รู้เหมือนกันผิวขาวหรือดำไม่รู้เหมือนกันนะสูงหรือต่ำไม่รู้เหมือนกันชื่ออะไรไม่รู้เหมือนกันนามสกุลอะไรไม่รู้เหมือนกันจะหาเจอไหมเนี่ยไม่รู้เลยแต่โยมอยากพ้นกรรมเป็นยังไงไม่รู้เหตุเกิดมันเป็นยังไงไม่รู้ความดับกรรมมีมั้ยไม่รู้วิธีดับกรรมไม่รู้มันคงพ้นกรรมได้หรอกนะพระเจ้าจึงตรัสกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบอันดับแรกพระองค์บอกว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมรู้จักก่อนว่ากรรมคืออะไรเจตนาเป็นกรรมนะบอกภิกษุทั้งหลายเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมใจที่เข้าไปรับรู้อารมณ์เนี่ยเจตนานี่แหละคือกรรมการกระทำของใจนั่นเองที่ไปเกิดการรับรู้ต่ออารมณ์เวลาใจโยมไปรับรู้ความโกรธเนี่ยโยมก็อยากจะซัดไอ้นี่สักปาบหนึ่งใช่ไหมเวลาไปรับรู้ความพอใจแหมอยากให้รางวัลมันสักหน่อยนะนี่การกระทำของใจเจตนาเรียกเจตนาเหตุเกิดของกรรมคืออะไรใครทราบบ้างทดสอบความรู้ชาวพุทธหน่อยเป็นชาวพุทธทั้งนั้นใช่ไหมชาวพุทธทั้งนั้นเลยพุทธตามทะเบียนบ้านนะอันนี้พุทธแท้ยิงตามทะเบียนบ้านเนี่ยนะแต่พอถามเรื่องว่าพระเจ้าสอนอะไรไม่รู้นะถ้าฝรั่งมาถามโยมตอบไม่ได้เลยสักอย่างนะพระเจ้าบอกเหตุเกิดของกรรมมีเพราะผัสสะเป็นเหตุเกิดของกรรมนะจำไปก่อนเดี๋ยวจะอธิบายนะความดับของกรรมก็มีเพราะความดับแห่งผัสสะสัมผัสเกิดกรรมเกิดสัมผัสดับกรรมดับก็เพราะว่าไอ้อารมณ์มันเป็นที่ตั้งของวิญญาณการรับรู้เนี่ยมันคือกรรมนั่นเองดังนั้นเมื่อมีการไปรับรู้คือการกระทบของใจหรือวิญญาณกับอารมณ์นั้นสัมผัสไงการกระทบเกิดขึ้นการรับรู้เกิดขึ้นกรรมเกิดขึ้นแล้วนะนี่กรรมหรือภพอันเดียวกันภพคือที่ตั้งของวิญญาณไปตั้งคือวิญญาณไปรับรู้นั่นเองนะวิญญาณมีที่ตั้งหรือวิญญาณได้รับรู้สถานที่ที่ตั้งนั้นแล้วว่าที่ตั้งนั้นน่ะเป็นผืนนาเลวผืนนาปานกลางผืนนาดีต้องเปรียบวิญญาณเหมือนเมล็ดพืชกรรมเปรียบเหมือนผืนนาเมล็ดพืชตกลงไปในผืนนาเลวมันเริ่มดูแล้วมันอยู่บนผืนนาเลวมันงอกไม่ดีแน่เลยใช่ไหมถ้ามันตกลงไปในผืนนาดีมันงอกดีไหมดีนี่นะ
ภพเปรียบเหมือนผืนนาวิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืชกรรมเปรียบเหมือนผืนนาวิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืชเมล็ดพืชปลิวตกลงไปบนผืนนาชื่อว่ามีภพคือวิญญาณมีที่ตั้งหรือมีการรับรู้แล้วถ้าวิญญาณรับรู้อารมณ์นั้นแล้วรู้ต่อไปเรียกว่าเจริญงอกงามนั่นคือเมล็ดพืชงอกขึ้นบนผืนนานั้นเมล็ดพืชเปรียบเหมือนวิญญาณนะกรรมเปรียบเหมือนผืนนาวิญญาณเหมือนเมล็ดพืชเมล็ดพืชปลิวตกลงไปบนผืนนาอุปมาที่สองชื่อว่ามีกรรมนะวิญญาณไปรับรู้ผืนนาแล้วและเมล็ดพืชโตมาเรียกว่าวิบากของกรรมคือผลของกรรมนั่นเองดังนั้นถ้าเป็นผืนนาเลวคิดอกุศลนะพยาบาทเบียดเบียนนะเมล็ดงอกมาดีไหมไม่ดีโยมคิดเรื่องไม่ดีโยมเจ็บตัวไหมเริ่มเจ็บตัวเริ่มเดือดร้อนเริ่มทุกขเวทนาเกิดขึ้นนั่นน่ะ เนี่ยเป็นอย่างนี้นะนี่คือกรรมที่ถูกต้องนะเข้าใจตรงเนี้ยเดี๋ยวกำลังจะพ้นจากกรรมได้พระเจ้าจึงบอกว่าภิกขุทั้งหลายถ้าบุคคลเนี่ยบุคคลเนี่ยคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดหรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณนะโยมคิดเรื่องอะไรดำริเรื่องอะไรรู้สึกเรื่องอะไรพระศาสดาบอกนั้นเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณหรือจิตถูกต้องไหมถูกต้องจิตเราไปตั้งในอารมณ์นั้นแล้วใช่ไหมใครควรตามดีๆนะใครควรตามดีๆแล้วโยมจะรู้จักความเป็นเราไม่งั้นเนี่ยโยมเนี่ยศูนย์เลยนะแก้ปัญหาแก่เจ็บตายไม่ได้นะเมื่ออารมณ์มีอยู่ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมีเมื่อวิญญาณเนี่ยไปตั้งขึ้นเฉพาะแล้วเจริญงอกงามแล้วการบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมมีภพเกิดแล้วภพเกิดแล้วหรือว่ากรรมเกิดแล้วนั่นเองจริงนะถูกต้องไหมถูกต้องนะค่อยๆไล่ไปทีละอันนะกรรมเกิดภพเกิดหรือเป็นที่ตั้งวิญญาณนะถูกต้องนะดังนั้นขณะที่โยมนั่งอยู่เนี่ยโยมกำลังนึกคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้โยมกำลังสร้างภพใช่ไหมถูกต้องเข้าใจให้ดีนะและโยมกำลังสร้างกรรมถูกต้องไหมถูกต้องเข้าใจโยมก็กำลังสร้างกรรมใช่ไหมเพราะโยมกำลังคิดใช่ไหมถูกต้องเวลาโยมคิดเรื่องไม่ดีคนนี้สามารถไปดึงความคิดโยมออกมาได้ไหมไม่ได้โยมดึงความคิดคนนี้ออกได้ไหมไม่ได้ดังนั้นคนนี้ไปแก้กรรมให้โยมได้ไหมไม่ได้เข้าใจไหมดังนั้นกรรมเนี่ยให้คนอื่นแก้ไม่ได้นะแต่เวลาโยมคิดไม่ดีโยมทิ้งมันได้ไหมได้เห็นนะโยมทิ้งมันได้โยมคิดจะไปจับปลาไม่ไปก็ได้ใช่ไหมอยากไปดูหนังเปลี่ยนใจไม่ไปก็ได้จริงไหมแล้วเปลี่ยนได้นะพอเราไม่เห็นประโยชน์เราเห็นโทษมันเราก็เปลี่ยนไม่เอาทำงานดีกว่าใช่ไหมอย่างเงี้ยนั้นนี่คือกรรมที่ถูกต้องคืออารมณ์ของเรานั่นเองคือที่ตั้งของวิญญาณที่ตั้งของใจเราที่ตั้งของการรับรู้เข้าใจไหมนี่คือกรรมที่ถูกต้อง นะและนี่คือภพที่เกิดภพแปลว่าสถานที่เกิดสถานที่เกิดของใจซึ่งกายไม่เกี่ยวกายจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นั่งอยู่นี่เกิดหัวใจวายตายปึ้งใจยังอยู่ไหมอยู่ใจกำลังไปคิดเรื่องนี้เลยกำลังคิดเพลินเลยยมร่างกายหัวใจวายตายพอดีใจกำลังคิดเรื่องนี้นั่นไงโยมจะได้แต่ภาพไปตามอารมณ์นั้นต่อไปจริงไหมเพราะความเป็นเรายังอยู่ไงนี่แหละชาติหน้ามีไหมอย่างเงี้ยมีฟันธงได้เลยไม่ต้องให้หมอดูที่ไหนดูก็ได้นะใช่ไหมนี่แหละไม่ต้องมีญาณอย่างรู้โยมก็รู้ได้ว่าชาติหน้ามีแน่นอนเพราะเราศึกษาความเป็นเราอย่างถูกต้องชัดเจนรู้จักชัดความรู้นี้เนี่ยผู้เจ้าเรียกความรู้อันเป็นอริยะความรู้ที่ประเสริฐเข้าใจไหมรู้ตรงนี้ประเสริฐแก้ปัญหาแก่เจ็บตายได้นะ
แต่ถ้าโยมไม่รู้ตรงนี้นะโยมก็ปัญหาแก่เจ็บตายไม่ได้ตรงนี้ไอ้ห้าธรรมชาติเนี่ยมันก็ทำงานของมันอย่างเนี้ยไปเรื่อยๆร่างกายเราก็แก่ไปแก่ไปแก่ไปตั้งแต่เด็กจนโตมาถึงเวลาเนี้ยใจโยมทำงานเหมือนเดิมเลยไหมคิดนึกเคลื่อนไปเคลื่อนมาเหมือนเดิมตลอดเลยใช่ไหมเนี่ยมันไม่เคยหยุดเลยมีครั้งไหนไหมที่โยมรู้สึกเบื่อไม่อยากเกาะใจเลยไม่เกิดการรับรู้ดีกว่ามีไหมไม่มีเลยสัตว์ผู้ยึดติดเนี่ยพอจิตดวงหนึ่งดับปุ๊บเกาะจิตดวงใหม่ตลอดเลยไม่เคยเว้นบ้างเลยขณะที่จิตโยมมีการเคลื่อนมาเคลื่อนไปเนี่ยจิตโยมไม่ได้วิ่งไปโน้นไม่ได้วิ่งกลับมานี่นะพระเจ้าเนี่ยละเอียดมีจิตเป็นสมาธิเห็นว่าขณะที่จิตเคลื่อนไปเนี่ยความจริงเป็นยังไงจิตดวงหนึ่งจะดับจิตดวงใหม่จะเกิดนี่ให้รู้ความจริงเลยนะว่าจิตเกิดดับตลอดขณะที่จิตเคลื่อนกลับมานี่จิตดวงนั้นจะดับจิตดวงใหม่จะเกิดเนี่ยเป็นอย่างนี้ดังนี้ขณะที่มีการมาการไปพระเจ้าบอกจะมีตายและมีเกิดมีตายมีเกิดจิตเกิดตายตลอดเวลาเลยนะเห็นไหมว่าจิตก็ไม่ใช่ของเรามันตายตลอดแต่ร่างกายเนี่ยมัน100 ปีตายหรือบางคนไม่ถึง100 ปีแต่จิตเนี่ยเกิดดับยุบยิบตลอดเลยนะพระเจ้าบอกว่าคนที่ไม่เคยฟังคำสอนของพระองค์เนี่ยไม่มีทางรู้เลยว่าจิตเกิดดับจริงไหมจริงเลยถ้าวันนี้เราไม่มาฟังเรื่องนี้ทั้งชีวิตโยมก็ไม่มีทางรู้ว่าจิตเกิดดับนะและถ้าไม่รู้ว่าจิตเกิดดับออกจากความแก่เจ็บตายไม่ได้โยมก็จะต้องแก่เจ็บตายไปเรื่อยๆโชคดีก็ไปเกิดเป็นเทวดาโชคร้ายก็ไปเกิดในนรกแต่จะโชคร้ายมากกว่าโชคดีนะโยมที่นั่งในศาลาคิดว่าหลังจากตัวเองตายไปแล้วจะไปเกิดเป็นอะไรข้างบนหรือข้างล่างยังไม่รู้เดาสิเปอร์เซ็นต์โยมน่าจะไปเกิดข้างบนข้างล่างนะข้างบนเหรอโยมบอกข้างบนโยมอ่ะใครว่าข้างบนยกมือหน่อยนะ2 3 4 5นะ6นะ7นะแถบนี้นะเดาให้เลือกข้างบนหรือข้างล่างใครว่าตัวเองจะไปเกิดข้างล่างแน่เลยนะข้างล่างเหรอ3นะ4 5ข้างล่างข้างล่างนี่อย่าไปเกิดนะข้างล่างนี่เกิดอยู่ยาวนะทีนี้ในฐานะที่โยมเนี่ยทะเบียนบ้านก็เป็นพุทธเนี่ยเราเชื่อพระเจ้าสักรอบไหมพระเจ้าเป็นผู้ที่ท่านบอกว่าท่านพูดผิดไม่ได้นะท่านตรัสรู้ทุกเรื่องในโลกธาตุพระเจ้าบอกว่าสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วนะเอาก่อนนี้ก่อนตอนแรกเนี่ยพระเจ้าคุยกับสาวกพระเจ้าก็เอาเล็บเขี่ยเศษดินขึ้นมานิดหนึ่งก็มีดินติดที่ปลายเล็บใช่ไหมพระเจ้าถามสาวกว่าดินที่ปลายเล็บเนี่ยกับดินทั้งโลกเนี่ยอันไหนมากกว่ากันโยมว่าอันไหนมากกว่าทั้งโลกเทียบกันถ้าไม่ได้ใช่ไหมดินปลายเล็บกับดินทั้งโลกนะเทียบกันไม่ได้เลยสาวกโอ้โหไม่ได้เศษเสี้ยวเลยน้อยมากจำคำว่ามากกับน้อยของพระเจ้าไว้พระเจ้ายกอุปมาทีเดียวต่อไปพระเจ้าจะใช้คำว่ามากกับน้อยแบบนี้ทั้งสิ้นนะว่าดินปลายเล็บมีปริมาณน้อยดินในมหาปฐพีทั้งโลกเนี่ยมีปริมาณมากบอกว่าภิกขุทั้งหลายสัตว์ที่จุติแปลว่าตายสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วจะกลับมาเกิดในมนุษย์อีกมีน้อยโดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในนรกมีมากกว่าเท่ากับว่ามนุษย์
ากับดินในมหาปฐพีได้มาเป็นมนุษย์อีกเท่าเศษดินปลายเล็บท่านพูดมนุษย์3 รอบยังมีโอกาสนะมีรอบที่1รอบที่2บอกภิกษุทั้งหลายสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วจะกลับมาเกิดในมนุษย์มีน้อยโดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในเดรัจฉานมีมากกว่ารอบที่1ไปนรกรอบที่2ไปเดรัจฉานดูรอบที่3ภิกษุทั้งหลายสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในเทวดามีน้อยโดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในนรกกับเดรัจฉานเปรตวิสัยมีมากกว่าพูดรอบที่3เนี่ยเฉลี่ย3คตินะเท่ากับว่าไปจำนวนมากเท่ากับดินมหาปฐพีเนี่ยเต็มเนี่ยนรก1เต็มเดรัจฉาน1และในดินมหาปฐพีเนี่ยเฉลี่ย3คติอีก1ส่วนกลับมาเกิดในมนุษย์2เศษดินปลายเล็บ1เศษดินปลายเล็บไปเกิดในเทวดาใครคิดว่าตนเองจะเป็นเศษดินปลายเล็บบ้างนะที่ยกมือเนี่ยสงสัยนะประเมินว่าตัวเองต้องเป็นเศษดินปลายเล็บแน่นอนนะอันนี้จะเป็นเศษดินปลายเล็บก็ต้องมีคุณธรรมหรือมีคุณสมบัติตามที่พระศาสดาบอกไว้นะอย่างน้อย1โยมเป็นโสดาบันขึ้นไปอริยบุคคลหรือ2โยมได้สร้างเหตุเพื่อความเป็นโสดาบันคือเพื่อการบรรลุอย่างน้อยวันนี้คือได้สดับการได้สดับนิยมขยับชั้นนะขยับชั้นจากปุถุชนที่ไม่ได้สดับขึ้นมาเป็นปุถุชนผู้ได้สดับละวันใดวันหนึ่งก็ตามถ้าโยมทำสมาธิได้ฝึกนั่งรู้ลมหายใจเข้าออกได้สมาธิได้คุ้นเคยพอใจเสพครบมากนะไม่เสื่อมเมื่อกระทำกาละไม่เสื่อมตอนตายโยมจะได้ไปเกิดเป็นเทวดาที่เป็นอริยบุคคลและเมื่อกายแตกทำลายในเทวดาโยมจะปรินิพพานนะนี่เริ่มรอดแล้ว1และถ้าโยมฟังวันนี้เข้าใจแล้วเอาซีดีที่แจกเนี่ยซึ่งเป็นซีดีพุทธวจนะเนี่ยไปฟังเนืองอันที่1ฟังมากๆเริ่มพูดตามได้เริ่มคล่องปากเหมือนโยมฟังเพลงชาติไทยเรื่อยๆฟังไปโยมก็เริ่มร้องเพลงชาติไทยได้ร้องตามได้พูดตามได้เริ่มร้องตามได้โยมเริ่มขึ้นใจนึกในใจนึกได้โยมฟังเพลงแล้วนานๆโยมเดินไปไหนมาไหนโยมก็นึกเพลงมันก็นึกขึ้นมาในใจขึ้นใจ ท่องสุดคูณเคยท่องกันไหมเคยให้ท่องตอนนี้ท่องได้ไหมนะก็ยังพอได้นะแม่2ได้ไหมแม่2ได้ นะเนี่ยขึ้นใจอันนี้ก็ท่องจนขึ้นใจเลยนะแล้วแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิคือทำความเข้าใจยมท่องแม่2เนี่ย2 + 2เป็น4ยมชัดไหมชัด1 2 3 4ใช่4ว่ะนะ2 3 6 1 2 3 4 5 6ยมทำความเข้าใจในสิ่งที่ตัวเองท่องถูกต้องไหมเราเข้าใจในสิ่งที่เราท่องเรียกแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐินะฟังเนืองแต่ฟังคำตถาคตเปลี่ยนจากสุดคูณมาเป็นคำตถาคตฟังคำพระองค์เนืองจนคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิพระพุทธเจ้ารับรองว่าถึงแม้เธอจะมีสติหลงลืมทำกาละขาดสติเวลาตายนั่งเครื่องบินไประเบิดเปี้ยงตายไปนั่งรถไปชนเปี้ยงเอาตายไปลืมข้ามถนนรถชนเปี้ยงตายตั้งสติไม่ทันก็ยังได้ไปเกิดเป็นเทวดาและในภพเทวดานั้นเขาจะบรรลุธรรมด้วย4อาการ อันที่1เทวดานั้นเนี่ย
จะระลึกถึงบทแห่งธรรมนั้นได้เองอันที่สองถ้าเขาระลึกไม่ได้เขาจะมีโอกาสไปได้ยินพวกภิกขุที่มีฤทธิ์ขึ้นไปแสดงธรรมในหมู่เทพบริษัทนี่โอกาสที่สองของโยมถ้าไม่ได้สองโอกาสผู้เจ้าบอกจะได้โอกาสที่สามเราจะมีโอกาสไปได้ยินพวกเทพบริษัทแสดงธรรมด้วยกันเองนะโอกาสที่สี่ถ้าไม่ได้สามโอกาสพวกเทพบริษัทที่เกิดก่อนจะมาเตือนเทพบริษัทผู้เกิดหลังว่าจำได้ไหมวันนั้นเคยไปปฏิบัติธรรมกันที่นั่นที่นี่นะฟังธรรมะที่นั่นที่นี่เขาระลึกได้ถึงชาติก่อนระลึกได้จำได้ด้วยสี่อาการอย่างเงี้ยไม่ว่าจะระลึกได้หรือฟังซ้ำอีกทีพระพุทธเจ้าบอกว่าเทวดาจะบรรลุธรรมโดยเร็วพลันนะบรรลุธรรมคือการได้มาเป็นโสดาบันสกทาคามีอนาคามีอรหันต์แล้วแต่นะใครสร้างมาแค่ไหนขั้นต่ำโสดาบันโยมจะได้เป็นโสดาบันในภพเทวดาประโยชน์ของโสดาบันคือเกิดอีกไม่เกิน7 คราวจะได้อรหันต์ได้นิพพานจากปรินิพพานไม่ต้องแก่เจ็บตายต่อไปนี่คือเหตุปัจจัยที่โยมกำลังจะมีโอกาสไปเป็นดินปลายเล็บหรืออีกพระสูตรหนึ่งพระองค์บอกว่าถ้าเธอกระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นคู่หูสูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิรู้ชัดปัญญาวิมุตติเจโตวิมุตติอันเป็นที่ดับไม่เหลือนะแห่งความที่เราอาจจะทุศีลหรือเรามีศีลเราราคะกล้าเรามักโกรธเราฟุ้งซ่านนะบุคคลในโลก5 กลุ่มนี้นะจะสามารถไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อมได้แต่5 กลุ่มนี้ถ้าไม่ฟังคนนั้นจะไปทางเสื่อมอย่างเดียวไม่ไปทางเจริญเพราะนี่คือองค์ความรู้ที่ทำให้เขาเอาตัวรอดได้ที่ทำให้เขาเนี่ยมีสรณะในตัวมีที่พึ่งในตนเองได้ไม่ต้องพึ่งพาสิ่งภายนอกนะฉะนั้นพอโยมรู้จักกรรมอย่างถูกต้องอย่างนี้แล้วเนี่ยคนอื่นก็แก้กรรมให้เราไม่ได้นะเพราะกรรมเกิดจากจิตของเราเองที่ไปรับสัมผัสอารมณ์ขึ้นมาใช่ไหมดังนั้นโยมว่าพิธีกรรมเนี่ยสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาบางสกุลเป็นตายบวงสรวงมันจะแก้กรรมได้ไหมไม่ได้ดังนั้นใครยังทำอยู่เลิกซะละเลิกซะได้แล้วเพราะมันแก้ไม่ได้นะและใครคิดจะไปทำก็เลิกแก้ไม่ได้นะมันไม่สามารถนะไม่สามารถแก้ได้พิธีกรรมเหล่านั้นเรานั่งในพิธีเราก็ยังคิดปรุงแต่งเรื่องโน้นเรื่องนี้ขนาดนั่งอยู่ในพิธีมันยังแก้ไม่ได้เลยนะใจเราก็ยังทำงานเหมือนเดิมนะกุศลบ้างอกุศลบ้างคิดนึกไปนะเห็นไหมว่าผู้ที่ไม่ได้ฟังคำของตถาคตเนี่ยเป็นพุทธแต่ทะเบียนบ้านเนี่ยก็จะหลงผิดไปตามมิจฉาทิฏฐิความเห็นของสมณพราหมณ์เราอื่นเป็นอันมากแล้วยังสำคัญว่านี้คือคำสอนของพุทธศาสนาซะด้วยเพราะมันถูกทำอยู่ในวัดนะเนี่ยนี่คือปัญหาของชาวพุทธทั้งหมดเลยนะแล้วเราก็เลยเข้าถึงมิจฉาทิฏฐิพระศาสดาตรัสกับคามินิว่าคามินิคติของผู้มีมิจฉาทิฏฐิมี2 อย่างคือนรกหรือกำเนิดเดรัจฉานนะนรกเนี่ยลงไปแล้วเนี่ยนะทุกข์มากๆนะความทุกข์ในนรกเนี่ยแค่ไหนพระเจ้าอุปมาอย่างนี้ถ้าเธอถูกแทงด้วยหอกวันละ300 เล่มตลอดทั้ง100 ปีเดี๋ยวมาทุกข์นะเล่มเดียวก็จะตายแล้วไม่ต้องหอกหรอกหนามนี่แค่หนามตามอันเดียวก็แย่แล้วนะนี่ถูกแทงด้วยหอก
ยมดูนะสิ่งพวกเนี้ยมันมีอยู่บนโลกด้วยนะยมดูแล้วกันพวกนักโทษต่างๆที่เขาเอาไปทรมานนะมันก็เจออย่างเนี้ยเราจะเห็นเดี๋ยวนี้มีฆ่าปาดคอบ้างเผาทั้งเป็นบ้างอะไรบ้างการลงโทษนักโทษนี่มีมาตั้งแต่ครั้งดึกดำบรรพ์แล้วนะเฉือนเนื้อให้เป็นริ้วๆบ้างนะปล่อยจนกระทั่งตายน้ำเกลือราดนะเฉือนหนังออกนะเอาสัตว์ลากไปกับพื้นจนตายไปบ้างสารพัดนะวิธีในการลงโทษแต่ก่อนเนี่ยมีบรรยายไว้หมดเลยในสมัยอยุธยาเรายังมีเลยการลงโทษแบบนี้นะทรมานพระเจ้าบอกเนี่ยถ้าเธอถูกแทงด้วยหอกวันละ300 เล่มตลอดทั้ง100 ปีความทุกข์ขนาดนี้เป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวในนรกนะเปรียบเหมือนก้อนกรวด6-7 ก้อนเทียบกับภูเขาหินทั้งลูกนะพระเจ้าที่บอกอย่าไปเกิดเลยในนรกและพระองค์ก็บอกว่าพระองค์ไม่เคยเห็นการจองจำอื่นใดที่ทารุณเจ็บปวดโหดร้ายยิ่งกว่าการถูกจองจำในนรกในเดชานหรือเปรตวิสัยนะภิกขุก็ถามพระศาสดาว่าอายุของนรกเนี่ยนานกี่ปีนะมันจะเร็วๆลงไปก็แป๊บเดียวคงจะรอดนะพระเจ้าบอกนับปีไม่ไหวภิกขุก็ถามต่อพอจะอุปมาได้ไหมพระเจ้าบอกพอได้พระองค์บอกภิกขุทั้งหลายเกวียนที่บรรทุกเมล็ดงาของชาวโกศลมีอัตรา20 ขาลีเราเคยเห็นเกวียนที่บรรทุกข้าวเปลือกไหมมันคิดประมาณนั้นก็ได้นะเพราะชาวไร่ชาวนาก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะเกวียนเป็นบรรทุกเมล็ดงาเล็กกว่าเมล็ดข้าวเปลือกใช่ไหมนิดเดียวมีอัตรา20 ขาลีบรรทุกเมล็ดงาเต็มทุก100 ปีบุรุษพึงหยิบเอาเมล็ดงานั้นออก1 เมล็ดทำอย่างนี้ไปทุก100 ปีจนเมล็ดงาหมดทั้งเล่มเกวียนมีเท่ากับ1 ส่วนอัปพุทธนรกที่ตื้นที่สุดมี10 ชั้นสุดท้ายปทุมนรกที่ลึกขึ้นไปจะอายุยืนขึ้นไป20 เท่าลึกลงไปอีกอายุยืน20 เท่าไปเรื่อยๆแค่ชั้นที่ตื้นที่สุดก็นับปีไม่ไหวแล้วนะทุก100 ปีหยิบไปเมล็ดหนึ่งนะนานมากนรกถาวรไม่มีก็จริงเพราะทุกอย่างมีการเกิดดับแต่อยู่แล้วอยู่นานเนี่ยดังนั้นอย่าไปเกิดถ้าโยมคิดดูด้วยญาณอย่างรู้ของพระเจ้าที่เป็นสัพพัญญูเนี่ยมนุษย์ทั้งหมดทั้งโลกเนี่ยตายแล้วเนี่ยไปนรกเท่าดินมหาปฐพีจริงไหมหลงเหลือมาเกิดเป็นมนุษย์อีกท่าเศษดินปลายเล็บหลุดไปเป็นเทวดาก็เศษดินปลายเล็บน้อยมากนะดังนั้นก่อนตายเนี่ยทุกคนก็กำลังจะเดินไปสู่หลักประหารความตายนะเราต้องมารู้ธรรมะวันนี้รู้แล้วรอดละ1 สเต็ปละเป็นผู้ได้สดับละนะสเต็ปต่อไปเนี่ยโยมไปฟังให้คล่องปากขึ้นใจและทำความเข้าใจในสิ่งที่ฟังเข้าใจไหมแค่นี้โยมเอาแค่นี้ให้ได้นะโยมรอดแน่นอนพระเจ้าประกันนะยังไงตายขาดสติปุ๊บปั๊บตายหลุดไปเป็นเทวดาแน่นอนถ้าโยมเชื่อพระพุทธเจ้าเราท่องอยู่แล้วเนี่ยพุทธังสรณังคัจฉามิเรามีพระเจ้าเป็นที่พึ่งนี่แหละอีกอย่างหนึ่งคือความมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหวโยมว่าโยมมั่นคงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไหมไม่แน่ใจนะโยมที่หาความตายมั่นคงไหมไม่ค่อยเท่าไหร่โยมข้างหลังมั่นคงไหมพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
มั่นคงใช่ไหมมั่นคงจริงเหรอขอตรวจสอบความมั่นคงหน่อยได้ไหมขอถามคำถามสักนิดหนึ่งที่บ้านมีศาลพระภูมิไหมไม่มีอ๋อเริ่มเยี่ยมแล้วนะเวลาผ่านศาลพระภูมิผ่านต้นไม้ใหญ่ปลูกผ้าสามสีผ่านเครื่องรางของขลังอะไรนี่ไหว้ไหมไม่ไหว้ใช้ได้เนี่ยเริ่มใช้ได้ไม่ธรรมดาเนี่ยดูหมอดูเลขดูยามอะไรไหมไม่ดูเริ่มมีคุณสมบัติไม่ธรรมดานั่นนี่นะอย่างนี้กล้าไปรับรู้สารนี่ไหมสกินหรือมันมีวะถ้าบ้านเขาอนุญาตถ้าอนุญาตได้ใช่ไหมเราอย่าไปทำที่เขาไม่อนุญาตเดี๋ยวโดนจับนะใช้ได้นะนี่ใช้ได้นี่เริ่มมั่นคงเนี่ยมั่นคงจะได้นะไม่นับถือเทพเทวดาอะไรเลยใช่ไหมลูกเทพมีไหม เห็นเขาคิดกันนะเพราะคนไม่รู้จักความเป็นตัวเราของเราเนี่ยเห็นไหมไม่รู้อิทัปปัจจยตาไม่รู้ปฏิจจสุบาทนะทิฏฐิความเห็นก็หลงไปสู่มิจฉาทิฏฐิเห็นนะนึกว่าวัตถุซึ่งประกอบด้วยดินน้ำไฟลมเนี่ยมันมีวิญญาณคล้องเนี่ยนะจับมันมาปั้นมีลูกตามีหูมีผมแขนขาก็หน่อยโอ้มันลูกเทพแล้วนะเนี่ยเชื่อการปลุกเสกไปโอ้เบิกเนตรแล้วปลุกเสกแล้วเนี่ยมีชีวิตแล้วเนี่ยมิจฉาทิฏฐิทั้งนั้นเลยนะพระเจ้าตรัสเรื่องการปลุกเสกการเป็นหมอปลุกเสกว่าเป็นเดรัจฉานวิชานะตรัสไว้ถึง13พระสูตรในสัมปันนศีลาศีลที่สมบูรณ์ของภิกขุนะว่าสมณพราหมณ์บางพวกที่เขาประกาศตนว่าเป็นสมณพราหมณ์เนี่ยบางพวก ฉันโภชนะที่ทายกถวายด้วยศรัทธาแล้วท่านเหล่านั้นยังสำเร็จการเป็นอยู่ด้วยการเลี้ยงชีวิตผิดเพราะทำเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้อยู่คืออะไรบ้างการดูหมอดูฤกษ์ดูยามสะเดาะเคราะห์การปลุกเสกการเป็นหมอปลุกเสกการรดน้ำมนต์การพรมน้ำมนต์การบนบานการบวงสรวงการแก้บนการสอนมนต์กันผีการทำยันกันบ้านเรือนนะพระองค์ตรัสอีกยาวมากเลยเป็นสิบหน้าเลยโยมนะเดรัจฉานวิชาหมดเลยนะดังนั้นโยมจะเห็นว่าชาวพุทธเราเบียนเข้าสู่มิจฉาทิฏฐิคือเดรัจฉานวิชาเป็นอันมากเพราะเป็นชาวพุทธตามทะเบียนบ้านจริงๆไม่เคยฟังคำของตถาคตศรัทธาใครศรัทธาพระพุทธเจ้าศาสดาแล้วศาสดาเธอพูดอะไรมั่งไม่รู้ก็ศรัทธาไปเฉยๆนะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะบางคนก็ไหว้พระพรหมพระภูมิแต่บอกศรัทธาพระพุทธเจ้ามันต้องเปลี่ยนนะมันต้องท่องใหม่เพราะว่าวาจากับการกระทำเขามันไม่ตรงกันมันต้องท่องใหม่ว่าพระภูมิสรนังกัจฉามินะลูกเทพสรนังกัจฉามินะมันท่องอย่างนี้มันจะตรงกับการกระทำหน่อยนะนั้นเรามีอะไรเป็นที่พึ่งเนี่ยโยม เรามีผู้ที่รู้จริงเห็นจริงพูดมาแล้วเป็นอัดเป็นธรรมลูกเทพมันพูดได้ไหมเนี่ยมันก็พูดไม่ได้ต้นไม้มันพูดได้ไหมศาลพระภูมิมันเคยสอนเราไหมโยมบ้ามันมา10-20 ปีไม่เคยสอนเราสักคำหนึ่งนะเคยเห็นตัวมันไหมไม่เคยพระเจ้าเคยไปถามพวกพราหมณ์นะอาจารย์ของเธอรู้จักพรหมไหมบอกรู้จักเคยเห็นไหมไม่เคยเห็นอาจารย์ของอาจารย์เคยเห็นไหมไม่เคยเห็นอาจารย์ของอาจารย์ของอาจารย์เคยเห็นพรหมไม่เคยเห็นแล้วบอกว่าพรหมมีนะพระเจ้าบอกว่าเหมือนเขาคนตาบอดจุ่มตาบอดมันก็จุ่มไปไอ้คนข้างหน้าก็ตาบอด
ไอ้คนข้างหลังก็บอดจุงบอดเดินลงเหวไปทั้งคู่นะเนี่ยพระเจ้าบอกท่านเนี่ยรู้จักพรหมรู้จักความเป็นสหายแห่งพรหมทางไปสู่พรหมก็รู้จักเทวดาทุกชั้นรู้จักหมดคติของเทวดาตายแล้วไปไหนรู้จักหมดนะเทวดาไปแล้วได้อะไรอายุขัยของเทวดาเท่าไหร่รู้จักหมด เนี่ยเทวดาตายแล้วไปไหนรู้ไหมโยมพระเจ้าตรัสอย่างนี้อุปมาเศษดินปลายเล็บกับดินมหาปฐพีเหมือนกันมากน้อยบอกภิกษุทั้งหลายสัตว์ที่จุติจากเทวดาไปแล้วกลับมาเกิดเป็นเทวดาอีกมีน้อยโดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากเทวดาไปแล้วกลับไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมีมากกว่าหลักรอบที่สองภิกษุทั้งหลายสัตว์ที่จุติจากเทวดาไปแล้วกลับไปเกิดในมนุษย์มีน้อยโดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากเทวดาไปแล้วกลับไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมีมากกว่าเทวดาตรัส2 เที่ยวหนึ่งกลับมาเกิดเป็นเทวดาเที่ยวหนึ่งกลับมาเกิดเป็นมนุษย์น้อยเท่ากับเศษดินปลายเล็บที่เหลือของเทวดาทั้งหมดนั้นไปเกิดเฉลี่ยกัน3 คติเลยนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยดังนั้นเทวดามีความสุขในภพนั้นๆนะอายุยืนมากเลยก็ไม่พ้นนรกเหมือนกันหลังจากกายสัพเพทาคือกายแตกทำลายก็เข้าถึงนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยนะดังนั้นโยมจะหนีไปภพไหนก็ตามก็ยังไงก็ต้องไปนรกอยู่ดีนะและพระศาสดาบอกว่าพวกเราเนี่ยเคยได้สัมผัสนรกกันมาแล้วหลายแสนหลายล้านรอบนับไม่ถ้วนสัมผัสเดรัจฉานก็นับไม่ถ้วนเป็นมนุษย์ก็นับไม่ถ้วนเป็นเทวดาก็นับไม่ถ้วนนะพระเจ้าบอกว่าให้เบื่อหน่ายในการเกิดแก่เจ็บตายดีกว่าเวลาเราได้สภาพใดก็ตามเราไม่อยากตายโยมเป็นยุงโยมก็ไม่อยากตายโยมเป็นสุนัขโยมก็ไม่อยากตายโยมได้มนุษย์โยมก็ไม่อยากตายใช่ไหมรักสุขเกลียดทุกข์อยากเป็นอยู่ไม่อยากตายเนี่ยนั้นเวลาเราได้สภาพใดเราจะลืมสภาพเดิมนะเราจะคิดว่าเนี่ยคือฉันและฉันก็ไม่อยากเสื่อมไม่อยากเจ็บไม่อยากตายแต่มันต้องตายเนี่ยอันนั้นนี่คือปัญหานะดังนั้นทางแก้ปัญหาคือตรงนี้นะอานาปานสติสมาธิรู้ลมหายใจเข้าไว้นะแล้วถ้าจิตเคลื่อนออกไปเนี่ยคอยละความเพลินอย่าปล่อยให้ใจเพลินไปกับอารมณ์คืออย่าให้มันสร้างการเกิดมันเกิดปุ๊บวางมันเกิดปุ๊บวางเกิดปุ๊บวางตลอดอย่าสนใจนะสนใจปัจจุบันเรากำลังเดินอยู่นะเรากำลังนั่งกำลังยืนกำลังนอนเดี๋ยวนี้เห็นนะคนเดินหนึ่งเล่นโทรศัพท์ตายไปกี่คนเราก็ไม่รู้นะตายเอานี่นะระวังนะขับรถเล่นโทรศัพท์ตายไปกี่คนเราก็ไม่รู้นะดูในข่าวออกเรื่อยๆนะเดี๋ยวมันจะพลาดจนได้นะนอกจากโทรศัพท์แล้วเนี่ยมันยังตัวเองมันยังคิดอีกนะนี่มีอุปกรณ์มาเพิ่มให้ตายไวเข้าอีก ขนาดไม่มีอุปกรณ์เพิ่มนะเดินไปใจลอยใช่ไหมตายนะใช่ไหมเดินข้ามทางรถไฟเปิดบูดดังแล้วไม่ได้ยินเพราะอะไรเพราะขณะนั้นจิตไปตั้งอยู่ในอารมณ์นั้นจิตไม่ได้อยู่ในกายเมื่อจิตไม่อยู่ในกายอายนะไม่ทำงานณเสี้ยววินาทีหนึ่งนะตอนนั้นแหละกายโยมเนี่ยไม่มีวิญญาณครองไม่มีการทำงานไม่มีการรับรู้อันตรายเกิดขึ้นพระเจ้าจึงบอกเอาจิตมาอยู่กับกายนะอันตรายจะไม่เกิดขึ้นกับเธอถ้าเธอปล่อยจิตออกไปภายนอกเนี่ยอันตรายจะเกิดขึ้นกับเธอนะมารผู้มีบาปจะทำอันตรายได้นี่เป็นการรักษากายเอาไว้ดังนั้นเครื่องรางของขลังที่
ขลังที่สุดแน่นอนที่สุดคือเอาจิตอยู่กับกายนะอุปกรณ์อย่างอื่นช่วยโยมไม่ได้นะวัตถุมงคลต่างๆคุ้มครองโยมไม่ได้มีแต่โยมมาคุ้มครองมันเอามันไปเลี่ยมพลาสติกเลี่ยมเงินเลี่ยมทองเลี่ยมสารพัดเลยดูแลมันอย่างดีเลยนะมันไม่เคยสอนเราเลยนะตั้งแต่ห้อยมาเนี่ยมันสอนโยมสักคำไหมไม่เคยสอนเลยมันเคยสอนนะอย่าฆ่าสัตว์อย่าลักทรัพย์นะทำความดีนะไม่เคยปรีปากเลยนะพระภูมิที่โยมได้ตามบ้านก็ช่วยไหว้มันทุกวันเคารพมีวินัยดีเหลือเกินออกไหว้กลับไหว้ออกไหว้กลับไหว้นะเช้าอาหารถึงน้ำถึงตลอดเลยนะเคยช่วยเราไหมไม่เคยรู้ไหมมันช่วยแล้วไม่รู้เหมือนกันแต่เขาว่ามานะปู่ย่าตายายเคยทำมาก็เอาสักหน่อยนะนี่เรียกวิจิกิจฉานี่เรียกศีลปปรามาสหรือพระเจ้าเรียกเป็นสัพธรรมะว่าโอรัมภาคิยสังโยชน์เครื่องร้อยลัดคือสังโยชน์สังโยชน์อันมีในเบื้องต่ำ5ประการอันปุถุชนละไม่ได้ขนาดผู้รู้ระดับพระพุทธเจ้านี่มาบอกว่ามันไม่ดีนะมันไม่จริงนะมันเป็นมิจฉาทิฏฐินะไม่เอาฉันจะเชื่อสิ่งที่ทำตามกันมาเห็นไหมและแต่พอถามว่าพึ่งใครพึ่งพระพุทธเจ้าแต่ทำตามใครทำตามคนอื่นนี่คนมันบ้าอย่างนี้นะมันเพี้ยนแบบไม่รู้นะใจกับการกระทำมันไม่ตรงกันนะเห็นนะปากอย่างใจอย่างเนี่ยพระเจ้าถึงบอกท่านเนี่ยเป็นผู้มีวาจาพูดอย่างไรจะทำอย่างนั้นและทำอย่างไรจะพูดอย่างนั้นนั้นโยมท่องพุทธังสรณังคัจฉามิแต่แท้ที่จริงแล้วโยมเนี่ยมีพระภูมิสรณังคัจฉามิกันหมดเลยมีเครื่องรางของขลังสรณังคัจฉามิกันหมดเลยนะจะให้ทิ้งก็ไม่กล้านะเพราะศีลปปรามาสเป็นของมีกำลังแก่เขาอันเขาละไม่ได้เมื่อเขาละไม่ได้เขาก็เป็นปุถุชนเมื่อเป็นปุถุชนก็ไม่พ้นจากนรกเป็นเดรัจฉานในเปรตวิสัยสรุปให้ฟัง